สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอธรรมเทศนาเรื่องยุคคนกินคนเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขอความเจริญงอกงามในอริยญยธรรมในศาสนาในชีวิตที่ดีที่งามจงบังเกิดมีแก่คณะท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้เวลาของเราขณะนี้ได้ล่วงเลยมาเกือบจะตี 5แล้วเหลือเวลาอยู่เพียงนิดเดียววันคืนล่วงเลยไปชั้นแห่งวัยของเราท่านก็ละไปโดยลำดับยัสสะรัตตาวิวสานีอายุอัปปะปรังสิยาวันคืนเคลื่อนคล้อยชีวิตของท่านก็เหลือน้อยเข้าทุกทีท่านจะนอนอยู่ท่านก็นอนรอความตายท่านจะนั่งอยู่ท่านก็เหมือนนั่งรอความตายเพราะเหตุนั้นบทเพลงแห่งพระอริยเจ้าบทเพลงแห่งอริยชนที่ถูกท่านนำมาบรรเลงขับกล่อมโลกอยู่ตลอดเวลา 2,500 กว่าปีที่เราสวดเมื่อกี้นี้เป็นบทเพลงเพื่อปลุกสำนึกและทำให้เข้าใจถึงชีวิตจริงๆมีอยู่ในปัจจุบันแต่เราหลงละห้อยหาอดีตแล้วก็เพ้อฝันถึงอนาคตจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นอยู่ไกลท่านจึงบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆเห็นความรู้สึกนึกคิดสภาพความเป็นอยู่ความเป็นไปของชีวิตจริงๆในปัจจุบันพึงพอกพูนอาการนั้นไว้อัจเทวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวใครเล่าจะรู้ความตายจักมาถึงวันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้กลับไปถึงบ้านเลยก็ได้อาจจะมรณภาพซะก่อนก็ได้เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชซึ่งมีเสนามากได้ความตายนั้นบางทีเรานอนหลับตายไปโดยไม่รู้สึกตัวตื่นเราเรียกกันว่าไหลตายแสดงว่ามัจจุราชไม่ได้ปลุกเรานะว่าตื่นมานะถึงเวลาตายแล้วจะมาเอาเพราะนั้นมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ก็เป็นการมาอย่างไม่ประมาทถือเอาประโยชน์คุณค่าของชีวิตครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งใจกันมาเพื่อจะมาฝึกฝนมาอบรมคุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการครูน่าอนุโมทนาสาธุการอาตมาเองผู้เป็นเจ้าของสถานที่และเป็นผู้ให้ความอนุเคราะห์อบรมนี่มีความรู้สึกทั้งเกรงใจท่านนอกจากเกรงใจแล้วก็ยังสงสารความเคยชินที่ไปตามอำนาจสัญชาตญาณมาที่นี่จะต้องฝืนทวนสวนขัดกับความรู้สึกดั้งเดิมแม้จะเห็นใจแม้จะสงสารท่านมันก็ไม่มีทางเลือกเมื่อไม่มีทางเลือกก็มีทางแลกคือเลือกไม่ได้แต่สามารถแลกสิ่งที่มันจะสูญเสียกับสิ่งที่จะได้มาอันไหนจะเสียมากจะได้มากกว่ากันจะเสียน้อยจะได้มากหรือจะได้น้อยเสียมากตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกไม่ได้ก็แลกก็เลยจำเป็นต้องแลกว่าท่านอาจจะสูญเสียรู้สึกสูญเสียอิสรภาพความสะดวกสบายแต่สิ่งที่จะได้มาถ้าท่านอดทนฝึกฝนเข้าไปหน่อยมันจะเหลือค่าอันหาประมาณไม่ได้เป็นสิ่งที่ได้มาจากการแลก
คนโบราณภาคอีสานพูดไว้คำหนึ่งน่าคิดท่านพูดไว้ว่าสร้างหม้อตีหม้อก็หวังเพื่อให้ทรงงามบ่แม่นตีตามใจแตกทลายแล้วโยนทิ่มครูบาอาจารย์ติเตียนฝึกฝนลูกศิษย์เพียงหวังเจริญเฮืองหงบ่แม่นตีหมู่หายไม้ให้เสื่อมสูญดอกนะคือต้องการให้ดีไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลยต้องฝึกกันต้องฝนกันทีนี้จะมีถ้อยคำต่อไปว่าแม่นสิมีความหูเต็มพุ่งเพียงปากกะตามท้อนขั้นเจ้าสอนตัวเองบ่ได้ไผสิยองเจ้าว่าดีเราสอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นเวลาเป็นสิบหลายสิบปีแต่วันนี้มาสอนตนเองและมีถ้อยคำอีกคำหนึ่งควรจะไปคิดท่านบอกว่าสมภารสร้างบารมีเป็นเอกศาสตร์เพศเพียงอาคมกาปอเคิงบุญซื่อว่าศาสตร์ศิลป์นี่ผ้าโตตกต่ำก็มีได้ล่างเถือใดขาเจ้าบุญกวงบาปเต็งล่างเถือไล่เสียถิ่มบุญคุณพ่อแม่เถิดหายจาขาดาเถียงความรู้ถ้าไม่คู่คุณธรรมศาสตร์ศิลป์ศาสตร์เพศแปลว่าความรู้ที่แหลมคมแต่ถ้าขาดความดีคือสมภารภาษาบาลีว่าสมภารธรรมธรรมอันเป็นองค์ประกอบให้เกิดคุณค่าอันสูงส่งของชีวิตเราออกเสียงเป็นภาษาไทยภาษาลาวว่าสมภารภารตัวนี้เป็นพอสำเภาสระอารอเรือภาระสัมภาระส่วนประกอบองค์ประกอบที่สั่งสมอบรมไว้จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าความรู้ถ้ารู้แล้วไม่มีคุณธรรมด้วยเหตุนี้ท่านทั้งหลายก็เลยพากันมาอบรมคุณธรรมคือสมภารสร้างบารมีเป็นเอกศาสตร์เพศเพียงอาคมกาบ่เคิงบุญความรู้มากๆถ้าขาดสัมภารธรรมหรือคุณธรรมนี้แหละมันเป็นไวยพจน์แก่กันอาจจะเป็นความรู้ที่อันตรายมีผู้คนจำนวนมากที่ได้รับการศึกษามาสูงแต่การดำเนินชีวิตดำรงอยู่ดำเนินไปอย่างล้มเหลวมีลูกก็เสียมีผัวมีเมียก็บกพร่องไม่ได้ดังอกดังใจทั้งที่บางคนพ่อและแม่จบปริญญาด้วยกันแต่ลูกล้มเหลวสร้างปัญหาทั้งหมดนี้มันมีองค์ประกอบตัวแปรที่เรียกว่าปัจจัยตัวแปรเนี่ยมาจากคุณธรรมของพ่อของแม่อีกด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้พระสงฆ์กับครูบาอาจารย์เป็นคนกลุ่มเดียวกันภาษาโบราณเรียกว่าสมณพราหมณ์ท่านจงเข้าใจคำนี้ดีๆเมื่อได้ยินคำว่าสมณะจะมีคำว่าพราหมณ์นั้นเป็นภาษาโบราณในประเทศอินเดียสมณะคือนักบวชผู้สงบผู้สั่งสมสัมภารธรรมแต่ส่วนพราหมณ์นั้นหมายถึงผู้จบไตรเพศไตรแปลว่าสามเพทะที่เราพูดเมื่อกี้ว่าศาสตร์เพศเพทะตัวนี้เป็นภาษาสันสกฤตบาลีว่าเวทะหรือว่าเวทแปลว่าความรู้สามระดับตรีโทเอกถ้าเป็นสมัยใหม่นี้ก็เรียกว่าด็อกเตอร์สมณะพราหมณ์ก็คือนักบวชและนักวิชาการครูบาอาจารย์แว่นแคว้นใดประเทศใดจะต้องมีบุคคลสองประเภทนี้
เป็นผู้ชี้นำให้แสงสว่างแก่การดำรงอยู่ดำเนินไปของชีวิตและสังคมวิถีชีวิตและสังคมในสมัยโบราณจวบจนปัจจุบันจะอยู่ที่ความมีคุณภาพของคนกลุ่มนี้คือกลุ่มของสมณพราหมณ์ท่านจะเห็นได้ว่าพระเจ้าแผ่นดินจะมีคุณธรรมในจำนวนจักรวรรดิธรรมจะละเลยคนสองกลุ่มนี้ไม่ได้ธรรมิการขาวรณะคุปติสมณพราหมเนสุจงให้ความคุ้มครองอารักขาอันเป็นธรรมชอบธรรมแก่เหล่าสมณพราหมณ์ในแว่นแคว้นเพราะบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่เป็นเบ้าเป็นแบบพิมพ์หล่อหลอมวิถีชีวิตสังคมให้ดีงามหรือเลวร้ายและมีถ้อยคำอีกถัดไปว่าสมณพราหมเนสุปริปุจฉาเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในแว่นแคว้นแผ่นดินจงเที่ยวไปสอบถามไตร่ถามเหล่าสมณพราหมณ์คือนักบวชและครูบาอาจารย์นักวิชาการเพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้งสองกลุ่มคือสมณะและพราหมณ์นักบวชและนักวิชาการได้มารวมกันเพื่อจะมองหาทิศทางที่จะสรรสร้างชีวิตและสังคมที่ดีงามแก่ประเทศชาติบ้านเมืองร่วมกันจึงนับว่ามันเป็นสิริเป็นมงคลอย่างสูงยิ่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอแถลงปัญหาให้ท่านรู้สักนิดหนึ่งปัจจุบันนี้โลกเจริญก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ก้าวไปไกลถึงยุคไฮเทคไบโอเทคโนโลยีเทเลคอมมิวนิเคชันถึงยุคพุชบัตเทนยุคกดปุ่มเดี๋ยวนี้เกือบจะไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อเลยใช้แต่เพียงกล้ามนิ้วจะซักผ้าก็เอามันโยนลงไปใส่ในกล่องแล้วก็กดแป๊กอาตมาว่าใช้เพียงกล้ามนิ้วที่ยิ่งไปกว่านั้นโลกทั้งโลกอยู่ในกล้ามนิ้วของมนุษย์เดี๋ยวนี้ประเทศที่เจริญทางมหาอำนาจเขามีอาวุธมหาปรัยขีปนาวุธที่สร้างมาเพื่อจะทำลายโลกเพียงแต่กดแป๊กเดียวรีโมทคอนโทรลโลกนี้สามารถถล่มทลายท่านเคยได้ยินบ้างไหมว่าเดี๋ยวนี้อาวุธลับของบางประเทศสำเร็จพร้อมแล้วออกซิเจนบอมเอ็กซ์โพชันระเบิดที่สามารถทำลายออกซิเจนเพียงแต่กดเพียงกล้ามนิ้วนี่แป๊กก็สามารถระเบิดตูมตามไม่ออกซิเจนนั่งตายนอนตายยืนตายเดินตายแต่ตึกรามบ้านช่องต้นไม้อะไรยังอยู่มันใกล้นะที่คนโบราณทำนายไว้ว่าจะถึงยุคมิคสัญญีกรียุคมาถึงจุดนั้นคนจะนั่งตายนอนตายยืนตายเดินตายแต่จะเหลือเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่กลุ่มน้อยๆคือกลุ่มที่แยกตัวออกจากสังคมเห็นว่าอยู่ไปนี้เราอาจจะถูกฆ่าหรือมิฉะนั้นเราอาจจะฆ่าคนอื่นเราอย่าได้ฆ่าผู้ใดและใครอย่าได้ฆ่าเราบุคคลเหล่านั้นก็ออกจากบ้านจากช่องไปอยู่ตามป่าตามเขาตามอารามสวนป่าเจริญสมาธิภาวนาอบรมจิตภาพที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่เป็นภาพแห่งความเพ้อฝันไกลห่างความจริงจะเป็นภาพจำลองสังคมที่จะเข้าไปสู่วิกฤตการณ์ของโลกครูในจังหวัดสกลนครเนี่ยอาตมาว่าคงจะมีอยู่หลายหมื่นครูแต่มาที่นี่สักร้อยนี่เป็นภาพจำลองนี่ดีแล้วนะ
นับว่าดีที่สุดแล้วถ้าท่านทำอย่างนี้ไปอีกหน่อยตรงนี้ในวันนี้กับพรุ่งนี้จะรู้สึกว่ามันทุกข์แต่ถ้าท่านฝืนไปอีกนิดท่านจะเห็นคุณค่าอันนี้แล้วท่านจะพอใจตรงนี้ถ้าเป็นนักมวยก็เรียกว่ามีกำลังเต็มทั้งสองฝ่ายทางฝ่ายฆ่าศึกก็มีกำลังเต็มอัตราศึกพูดง่ายว่ากำลังกิเลสเข้มแข็งเต็มที่และกำลังคุณธรรมที่เราตั้งใจจะมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราอาจจะยังไม่พอมันก็เลยรู้สึกกระทบกระเทือนกันอย่างใหญ่หลวงรบกันอย่างใหญ่หลวงแต่บางท่านที่มีกำลังทางธรรมเรียกว่าธรรมอันเป็นพลังมีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญาพละห้าเข้มแข็งพอก็ไม่รู้สึกเป็นความทุกข์เพราะนั้นในช่วงนี้มันก็เลยรบกันอย่างใหญ่หลวงท่านจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้โลกได้เจริญถึงขนาดนี้สังคมไทยประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่น่าอัศจรรย์ถ้าผู้ใดได้อ่านข้อเขียนของฟรังชัวฮูตัสเป็นนักสังคมวิทยาเป็นบาทหลวงเป็นนักบวชศาสนาคริสต์อาตมายังรู้สึกชมเชยท่านผู้นี้นับว่าท่านมีจิตใจอันมีดุลยภาพที่ไม่อคติท่านพูดถึงศาสนากับสังคมมนุษยชาติแล้วต่อมาก็มีอีกบทที่สองศาสนากับสังคมเอเชียท่านวันนี้พูดถึงประเทศต่างๆมีศาสนาอะไรมีอะไรเป็น contribution แก่สังคมนั้นแก่บ้านนั้นเมืองนั้นไม่รู้สึกจะละเอียดไล่มาตลอดในเอเชียสุดท้ายมาถึงประเทศไทยท่านผู้นี้บอกว่าประเทศไทยเป็นลักษณะ speciality เป็นลักษณะพิเศษหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนพุทธศาสนากับชนชาติไทยกับพระมหากษัตริย์ไทยจะแยกจากกันไม่ได้เลยถ้าเอาพระพุทธศาสนาออกไปประเทศไทยก็เหมือนกับไม่มีคุณมีค่าอะไรล้มละลายทันทีเหมือนกับดร.ไดเซสซูซูกิทาเทโร่ชาวญี่ปุ่นท่านผู้นี้พูดออกมาว่าญี่ปุ่นจะเป็นญี่ปุ่นที่อ่อนน้อมถ่อมตนและก็เข้มแข็งเพราะญี่ปุ่นมีพระพุทธศาสนาถ้าเอาพระพุทธศาสนาออกจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะล้มละลายแต่ไม่ใช่พุทธศาสนาแบบด็อกมาคือพุทธศาสนาสำเร็จรูปแบบให้เชื่อตามลมๆแรงๆจะต้อง transcend the personal God and avoid dogma theology จะต้องก้าวล่วงศาสนาชนิดที่มีคำสอนสำเร็จรูปหวังพึ่งหวังอ้อนวอนอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดลบันดาลอย่างนั้นจะไม่มีในญี่ปุ่นเพราะเหตุนั้นคำสอนแผลงๆจากญี่ปุ่นจึงถูกไล่ออกจากญี่ปุ่นที่อ้างอิงพุทธศาสนาดูดีๆเถิดโอมสิริคงลิเคียวเหล่านี้อยู่ในญี่ปุ่นไม่ได้เขาจะต้องขจัดหรือที่อ้างอิงพุทธศาสนาว่ามีอิทธิปาฏิหาริย์ดลบันดาลให้คนยอมสยบอ้อนวอนจะถูกไล่ตะเพิดออกจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นจึงเป็นประเทศที่เข้มแข็งทั้งทางเศรษฐกิจและคุณค่าในการพัฒนาคนแต่นายท่านนักบวชที่ชื่อว่าฟรังชัวเนี่ยท่านบอกว่าในกรณีพิเศษคือประเทศไทยพุทธศาสนาเถรวาทมาพร้อมกับประวัติศาสตร์ไทยพระมหากษัตริย์พาประชาชนนับถือมาและที่พิเศษที่สุดประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสของอังกฤษที่มันเป็นเมืองขึ้นนี้เพราะประเทศไทยมีพุทธศาสนามหาอมาตย์เสนาบดีล้วนแต่ผ่านการศึกษาจากวัดเดินออกจากวัดแล้วไปทำงานเป็นพระเนตรเป็นพระกันเป็นมันสมองที่ปรึกษาแก่พระราชา
ในการวางแผนต่อสู้กับการล่าอาณานิคมโดยไม่ต้องใช้กำลังเขาบอกว่าน่าอัศจรรย์พุทธศาสนาจึงพังอาจมาตลอดไม่ได้รับการกระทบกระเทือนแต่เสร็จแล้วเราก็จะเห็นร่องรอยของการต่อสู้ที่ผ่านมาเราผ่านการล่าอาณานิคมมาได้อย่างสง่าผ่าเผยเป็นเอกราชพอมาถึงคอมมิวนิสต์พี่น้องของเราเพื่อนร่วมเถรวาทรุ่มแม่น้ำโขงหรืออยู่ในคาบมหาสมุทรอินโดจีนกลุ่มสุวรรณภูมิลาวเขมรเวียดนามพม่าเราเนี่ยไล่ขึ้นไปจนถึงทิเบตก็แพ้คอมมิวนิสต์แต่ไทยของเรายังจบแต่มาถึงบัดนี้ปัญหามันล้ำลึกยิ่งกว่านั้นบัดนี้สังคมของเราได้เจริญมาในยุค globalization ในยุคข่าวสารข้อมูลในยุคโลกไร้พรมแดนเรากำลังเผชิญกับปัญหาที่สลับซับซ้อนลึกซึ้งแหลมคมแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเข้มข้นภาวะปัญหาทั้งหมดนี้ผู้ที่จะแก้ไขที่จะตั้งรับแล้วก็รองรับอย่าลืมนะว่าเราจะต้องมีทั้งคำว่าตั้งรับแล้วก็รองรับตั้งรับความเสื่อมอย่างมีประสิทธิภาพรองรับความเจริญเราไม่ใช่ปฏิเสธความเจริญทางวัตถุเราจะรองรับเราจะเรียนรู้แต่ปัจจุบันนี้พวกเรากำลังเรียนแบบเรียนคือกันได้เรียนรอลิงกับเรียนรอเรือถ้าเราเอาแต่เรียนแบบนั้นแสดงว่าเราไม่ได้ตั้งรับความเจริญเหล่านี้เราไม่ได้รองรับความเสื่อมเหล่านี้เรายังไม่ได้ตั้งรับก็มีโอกาสที่เราจะต้องพ่ายแพ้ทรุดโทรมชาติทรุดศาสตร์โทรมเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มันละเอียดเกินเราได้ก้าวมาถึงยุคปัญหาที่ละเอียดกว่าการล่าอาณานิคมและคอมมิวนิสต์ท้าทายสติปัญญาของสมณพราหมณ์คือนักบวชกับครูบาอาจารย์ทุก2 วันมีข่าวนักบวชและข่าวครูทีขึ้นเลยนะครูขออภัยไม่ใช่พูดคำหยาบขอพูดตามสำนวนภาษาหนังสือพิมพ์นิดหนึ่งอาตมาได้อ่าน2-3 วันเรื่องครูขี้หมาขึ้นหน้าเลยจั่วหัวเลยนี่มันอะไรเรื่องพระเดี๋ยวนี้เรื่องครูพอๆกันแต่เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้สังคมเรามาถึงยุคคนกินคนท่านจำคำนี้ไว้ให้ดีๆไม่ใช่อาตมาพูดเอาเองนะจดไว้เลยก็ได้ภาษาบาลีว่าอัญญมัญญขาธิกากินซึ่งกันและกันณเหตุอัตถิธรรมจริยาเพราะเหตุแห่งเขาไม่ประพฤติธรรมณเหตุอัตถิสมจริยาเพราะเหตุแห่งเขาไม่ประพฤติให้สงบไอ้ที่เราตื่นมานั่งกันอยู่เนี่ยนี่คือภาษาบาลีเรียกว่าสมจริยาการประพฤติให้สงบถ้าไม่ประพฤติให้สงบแล้วสติปัญญาจะไม่บริสุทธิ์จะเป็นสติปัญญาที่มาเป็นเครื่องมือของกิเลสตัณหาจะเป็นความรู้ที่โกงปาดเปลืองแต่โกงภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า as cunning as a fox ฉลาดโกงเหมือนสุนัขจิ้งจอกยังไม่ใช่ wisdom เดี๋ยวนี้สังคมเราเต็มไปด้วยคนฉลาดชนิดนี้แม้แต่การศึกษาเดี๋ยวนี้การศึกษากลายเป็นสัมปทานคนร่ำคนรวยไปสัมปทานครูจ้างครูตามโรงเรียนใหญ่ๆจ้างลูกเข้าไปเรียนคนจนๆไม่มีโอกาสนั่นเป็นการศึกษาที่ถูกสัมปทานครูจะต้องเอาใจสั่งสอนพวกนี้แต่สอนก็สอนให้ฉลาดอย่างเดียวหาไม่ที่จะสอนให้เกิดความดีคุณธรรมถ้ามาเรียนกันอย่างนี้มันไม่สอนให้ฉลาดอย่างเดียวสอนให้มีคุณงามความดีมีคุณธรรมด้วยการศึกษาแบบนี้แบบสมัยพุทธกาลมาเนี่ยไม่เคยล้าสมัยแต่คนก็กำลังมองข้าม
เพราะนั้นเมื่อเขาไม่ประพฤติตนให้สงบเมื่อเขาไม่ประพฤติธรรมอัญญมัญญขาธิกาเขาจะกินซึ่งกันและกันวัตติทุพพละมลิกาเขาจะเบียดเบียนผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าอ่อนแอกว่ามาถึงช่วงนี้ก็ถึงยุคคนกินคนคนรวยกินคนจนคนเข้มแข็งกินคนอ่อนแอคนฉลาดกินคนโง่เพราะเหตุแห่งคนเหล่านั้นไม่ประพฤติธรรมไม่ประพฤติให้เกิดความสงบราษฎรกินราษฎรครูกินครูลองเลือกตั้งกอปจอะไรขึ้นมาเสร็จนะครูจะกินครูให้ดูครูกินครูราษฎรกินราษฎรเลือกตั้งผู้แทนราษฎรบ่เฮ็ดย่างหลุดๆหลายๆกินตั้งแต่เบอร์1ฮอดเบอร์สุดท้ายพรรคไหนกินหมดแต่เวลาเขาได้เป็นแล้วเขาก็กินคืนนางนักเข้าพระกินพระไม่ใช่คำพูดที่เกินเลยเดี๋ยวนี้ถ้าท่านลองลาบวชดูสัก 2-3 พรรษาท่านจะเห็นระบบพระผู้ใหญ่จะกินพระผู้น้อยถ้าพระไม่ประพฤติธรรมท่านอยากเป็นพระครูท่านอยากเป็นอุปชาท่านอยากเป็นอะไรท่านต้องเอาเงินไปไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนี้เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติถ้าขาดธรรมมนุษย์ก็กลายเป็นมนุษย์อันตรายไปหมดเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ลึกลงไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าว่ามาตริปุตตลิปิดปุตตัมหิติโพอาคาโตพ่อแม่จะเพ่งจ้องฆ่าลูกตนเองอย่างรุนแรงหลังจากนั้นมาตริปิตริปุตตัมหิติโพอาคาโตลูกจะเพ่งจ้องฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่างรุนแรงเพราะขาดธรรมเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้หญิงจะไปจ้างคลินิกเถื่อนฆ่าลูกในท้องตามปกติแล้วนี่ท่านวัดคุณธรรมของมนุษย์ตรงนี้เมื่อใดแม่เลิกรักลูกแม่ฆ่าลูกได้นั้นเป็นความเสื่อมทรามที่สุดแล้วของมนุษย์ลูกไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ยังเป็นเรื่องธรรมดาของกิเลสมนุษย์แต่ถ้าถึงขั้นพ่อแม่ฆ่าลูกในท้องได้สุดเวียงแห่งความตกต่ำมีเรื่องมีราวเรื่องทนันชานีชาดกผู้หญิงคนหนึ่งไปก่อไฟในป่าช้าทำอาหารอยู่ในป่าช้าควันอ้อยอิงร้องไห้ไปด้วยทำอาหารไปด้วยก็พอดีเทวดาตนหนึ่งสงสัยว่าทำไมหนอบ้านเรือนเขาไม่มีหรือเขาต้องมาทำอาหารในป่าช้าลับๆล่อๆก็เลยปลอมตัวเป็นมนุษย์มาถามว่าป้าทำไมต้องมาทำอาหารอยู่ในป่าช้าป้าทำไมบ้านของป้าไม่มีหรือที่นี่มันไม่เหมาะสมที่จะมาอยู่คนเดียวมาทำอยู่ทำกินผู้หญิงคนนั้นชื่อว่านางธนัญชานีก็เลยบอกว่าข้าพเจ้ามาก่อไฟมาปรุงอาหารเพื่อจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่พระธรรมทำไมป้าต้องมาอุทิศให้แก่พระธรรมพระธรรมเป็นอะไรพระธรรมตายแล้วป้าว่าเอาเองใครบอกป้าว่าพระธรรมตายเพราะเหตุใดป้าจึงกล่าวเช่นนั้นนางคนนี้ก็กล่าวว่าข้าพเจ้ามีลูก2 คนผัวของข้าพเจ้าตายไปตั้งแต่ลูกอย่างน้อยๆจนเจริญเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมาได้แต่วันนี้ลูกสาวก็ทิ้งแม่ไปกับผู้ชายไม่อาลัยใยดีบุญคุณของแม่ที่เลี้ยงดูมาไม่เคยมีเหลือเลยพ
พียงนิดเดียวก็ไม่มีนั้นชื่อว่าพระธรรมตายแล้วแม้แต่ลูกที่แม่เลี้ยงมาเกิดมาจากท้องของแม่ยังไม่มีความรู้สึกถึงบุญคุณเอาอะไรมาเป็นธรรมะในโลกนี้พระธรรมนี้ตายแล้วข้าพเจ้าหวังพึ่งลูกชายหวังว่าเขาคงจะมีภรรยามาเลี้ยงดูแม่พอเขาไม่นานนักพี่สาวเขาจากไปเขาก็ไปเสพสุรายาเสพติดต่อมาก็ทิ้งแม่หนีหายไปกับเพื่อนไม่กลับมาอีกเลยข้าพเจ้าต้องสมสารทุกข์ยากหาอยู่หากินขอทานเขากินไปบัดนี้ข้าพเจ้าพอจะมีอาหารจากงานนักษัตฤกษ์ขออาหารมาได้ข้าพเจ้าคิดว่าพระธรรมคงตายไปจากโลกนี้แล้วถ้าพระธรรมเป็นเครื่องหมายของสิ่งที่ดีที่งามน่าจะยังเหลือในใจของลูกไม่มากก็ควรจะมีเหลือน้อยควรจะจากไปก็ควรจะกลับมาเยี่ยมดูแม่บ้างนี้ไม่มีเลยเขาบูชาสิ่งอื่นมากกว่าแม่ข้าพเจ้าจึงขอทำอาหารนี้อุทิศส่วนกุศลให้แก่พระธรรมที่มันตายไปแล้วเทวดาตนนั้นก็เลยถามว่าป้ามั่นใจหรือว่าลูกไม่มีเยื่อใยผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าข้าพเจ้ามั่นใจเสียยิ่งกว่ามั่นเพราะเมื่อปีที่แล้วลูกข้าพเจ้าได้กลับมากับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสะใภ้ข้าพเจ้าก็หลงดีใจแต่ว่าเขาไม่มีลูกด้วยกันคนอินเดียเขาถือนะผู้ใดไม่มีลูกถือว่าบาปหนักตกนรกหลุมปุตตะเมื่อข้าพเจ้าเอาใจใส่ทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกชายหวังว่าเขาจะได้เลี้ยงดูแต่เขารักภรรยาเขามากภรรยาเขาบอกให้ลูกชายนี้ไล่แม่หนีถ้าไม่ไล่แม่หนีจากเรือนเขาจะหนีจากเขาบอกว่าแม่นี่เป็นกาลกิณีอัปปีถึงจะมีท้องก็จะไม่สามารถมีลูกเขาบอกว่าแม่เนี่ยมีตัวกาลกิณีกินลูกของเขาเขาเชื่อภรรยาของเขาได้ขับไล่ไสส่งข้าพเจ้าออกจากเรือนข้าพเจ้าจึงต้องตกเป็นคนขอทานเมื่อข้าพเจ้าออกจากเรือนไม่นานนักภรรยาเขาก็ตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกออกมาสมจริงที่เขาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นกาลกิณีซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นไม่เคยเป็นแต่ทำไมเมื่อเขาไล่ข้าพเจ้าหนีแล้วภรรยาเขาจึงมีลูกได้แสดงว่าคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทำกับลูกกับสะใภ้มันไม่มีคุณมีค่าทำนี้ตายแล้วคนนั้นก็เลยถามว่าเขาคลอดลูกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้ชายอย่าเลยป้าธรรมะจะยังมีอยู่หรือจะตายไปก็ตามป้าสบายใจผมนี้แหละจะจัดการกับลูกของป้ากับหลานของป้าว่าแล้วก็เลยลุกขึ้นชี้มือใส่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งระเบิดเหมือนเสียงฟ้าผ่าตึ้มต้นไม้ก็โค่นลงแล้วก็ลุกเป็นไฟชายคนนี้บอกว่าผมมีฤทธิ์มีเดชขนาดนี้พอจะฆ่าลูกชายลูกสาวท่านได้ไหมพอจะฆ่าหลานของท่านได้ไหมที่มันเนรคุณสบายใจเถอะป้าจะโกรธอย่าน้อยใจผมจะไปฆ่ามันให้แหลกเป็นจุนให้มันไหม้เป็นเท่าฐานเหมือนต้นไม้ต้นนี้ว่าแล้วก็ชี้ใส่ต้นไม้ก็ขาดลงแล้วก็ลุกขึ้นผู้หญิงคนนั้นนั่งคุกเข่าพนมมืออ่อนหมดทั้งตัวกราบลงขอทีเถิดพระเจ้าประคุณถ้าจะอย่างไรก็ฆ่าแต่ลูกสะใภ้เธอเอาหลานไว้ให้เชยชมเอาลูกไว้ให้ข้าพเจ้าเถิดจะดีจะชั่วก็คือลูกของข้าพเจ้าจะดีจะชั่วก็คือลูกจะชั่วจะเสียก็คือเลือดอย่าเฉือนอย่าเชือดให้เขาตายไปเลยเอาไว้เถิดถ้าจะฆ่าก็ฆ่าแต่เพียงลูกสะใภ้ขอหลานกับลูกชายเอาไว้เถิดขอเถิดว่าแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยคนนั้นก็บอกว่าป้าเอ้ยพระธรรมยังไม่ตายยังมีอยู่ในใจของป้าที่เป็นแม่ของลูกยังไม่ใจจืดใจดำพอจะฆ่าลูกได้
แม้แต่หลานซึ่งเป็นลูกของลูกป้าก็ยังไม่มีกระจิตกระใจพอจะฆ่าได้นั่นแหละธรรมยังมีอยู่เมื่อใดแม่สามารถฆ่าลูกได้พ่อฆ่าลูกได้เมื่อนั้นคือความตกต่ำที่สุดแห่งพระธรรมสังคมปัจจุบันนี้แม่ฆ่าลูกได้ในคลินิกเถื่อนร่ำรวยด้วยการเปิดคลินิกฆ่าลูกผู้หญิงที่ไปสนุกสนานมีท้องมีครรภ์ไปจ้างหมอเขาฆ่าฉีดน้ำเกลือเข้าไปในมดลูกเอาเกลือเข้าไปเอือบเด็กอยู่ในท้องให้มันตายพอตายแล้วก็มีเครื่องมือดูดออกมาถ้ามันตัวใหญ่ก็สับเป็นชิ้นๆใส่เครื่องปั่นเมอร์มิวลิกกดกรกมุนไอป่ายปานหลาบปะตองกายแล้วก็เอาไปเทใส่หลุมส้วมลักษณะเช่นนี้สัตว์เดรัจฉานธรรมดาแม้มันไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมเลยมันก็ไม่สามารถจะฆ่าลูกมันได้นกยูงที่มันร้องเป็นฝูงมันออกลูกมาออกไข่มาทีละ4 ฟอง 5 ฟองมันต้องนอนกกตากแดดตากฝนอยู่อย่างนั้นเป็นเดือนกว่าลูกมันจะออกมาจากกระเปาะฟองออกมาแล้วมันต้องมาจิกมดจิกปลวกเลี้ยงแบ่งปันได้ตัวนี้ให้ตัวเล็กได้ตัวนี้ให้ตัวกลางเลี้ยงจนลูกเจริญเติบโตทีละ4 ตัว 5 ตัวมันยังไม่รู้จักธรรมะอะไรสิ่งที่เรียกว่าธรรมะได้สูญหายไปจากจิตใจมนุษย์มากขึ้นจึงมาถึงขั้นคนกินคนมาถึงตรงนี้บุคคลที่จะทวงดุลของสังคมทวงดุลของโลกให้อยู่ในภาวะที่สงบงามพอเป็นโลกที่ให้เรามีชีวิตอยู่ได้สั่งสมบุญญาบารมีสัมภารธรรมนั้นอยู่ที่มือของครูบาอาจารย์กับพระสงฆ์องค์เจ้าคือสมณะและพราหมณ์เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านหัวหน้าการพาครูบาอาจารย์มาอบรมคุณธรรมและจริยธรรมจึงเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่ามากน่าอนุโมทนาทีนี้พอจะพูดถึงการอบรมคุณธรรมจะต้องถามซะก่อนว่าคุณธรรมของครูคืออะไรมีอะไรบ้างและจะอบรมคุณธรรมนี้ให้มันเกิดมีขึ้นมาได้โดยวิธีใดคุณธรรมของครูคืออะไรคุณธรรมของครูมีอะไรบ้างและจะอบรมให้มันเกิดให้มันมีให้มันดีให้มันงามขึ้นมาโดยวิธีใดอย่างไรเมื่อคุณธรรมเหล่านั้นสมบูรณ์แล้วออกมาสำฤทธิ์ผลอยู่ในเนื้อในตัวมันจะกลายเป็นจริยธรรมคือความเป็นไปของชีวิตของครูบาอาจารย์โดยอัตโนมัติมาทำความรู้จักกับคุณธรรมของครูซะก่อนเบื้องต้นแล้วจึงค่อยพูดถึงการสร้างคุณธรรมนี้ขึ้นมาคุณธรรมของครูนี้บางทีเราอาจจะลืมไปเลอะเลือนไปเพราะปัจจุบันนี้คำว่าครูก็ไม่ค่อยจะได้เรียกกันไม่ค่อยจะพอใจเรียกเรามักจะเรียกกันว่าอาจารย์ใหญ่ครูใหญ่ทำไมจึงมีคำว่าครูใหญ่แล้วทำไมจึงมีคำว่าอาจารย์ใหญ่อีกด้วยมันแตกต่างกันอย่างไรอาจารย์ใหญ่กับครูใหญ่นี่ใครใหญ่กว่ากันถ้าเรียกครูนั่นครูนี่เพิ่นบ่จะคักปานใดได้ครูมื้อนี่ถ้าเรียกว่าอาจารย์ยิ้มพอใจแม้แต่พระคันเอิ้นว่าครูบาเพิ่นบ่จะพอใจตัวคันว่าอาจารย์เพิ่นจะคักเอาโลดแต่อย่าลืมคำว่าครูบานั้นสูงกว่าอาจารย์นะแต่พระปัจจุบันนี้ถ้าไปเรียกว่าครูบาว่าซั่นบ่เพิ่นบ่อยากพอใจครูบาเนี่ยมันมาจากคำว่าครุบาอาจารย์รวมทั้งครูบาทั้งอาจารย์มารวมกันครูกับอาจารย์นี้มีหน้าที่จะแตกต่างกันอาจารย์มาจากภาษาบาลีว่าอาจาระ
อาจาระสัมปันโนถึงพร้อมด้วยมารยาทการประพฤติเพราะนั้นคำว่าอาจารย์นี่ก็แปลว่าผู้นำทางการประพฤติแบบใดกินเหล้าเก่งก็เรียกอาจารย์ได้อาจารย์ขี้เหล้าอาจารย์ภาคกินเหล้าเพิ่นนี่สอนวิธีกินวิธีมวนสูบบุหรี่เก่งๆก็เป็นอาจารย์ได้เพราะนั้นจะมีคำว่าเกจิแปลว่าบางพวกไม่ได้แปลว่าอย่างได้เกจินะแต่เขาโอ้นิมนต์ท่านฟันบนท่านเป็นเกจิอาจารย์เกจินั่นแปลว่าบางพวกถ้าเกจิอาจารย์ก็แปลว่าอาจารย์บางพวกอาจารย์บางพวกผู้ฝึกมารยาทบางพวกเท่านั้นแยกกันเป็นแผนกเป็นเซกชันไปเพราะนั้นอาจารย์ใหญ่ทุกวันนี้เราพอใจจะเป็นอาจารย์ไม่พอใจจะเป็นครูแต่ครูนี่มีความหมายยิ่งใหญ่มากโลกบูชาคำว่าครูนี่มันจะคำว่าคารุหนักหน่วงผู้ที่โลกจะต้องตระหนักถึงคุณค่าอย่างหนักหน่วงคนสมัยโบราณเขาจะถามหาครูถ้าเห็นผู้ใดดีงามผิดปกติคนเขาจะถามหาครูก่อนยกตัวอย่างนะถ้าท่านอ่านพระไตรปิฎกเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆยังไม่เคยเทศน์ให้ผู้ใดฟังตรัสรู้แล้วนั่งอยู่ใต้ต้นโพไปนั่งอยู่ใต้ต้นไทรไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เกศต้นมุจรินต้นไม้กระโดนวนไปเวียนมาอยู่7 สัปดาห์49 วันข้าวก็ยังไม่ได้กินอิ่มในวิมุตติสุขคิดหาคนที่จักพูดกันรู้เรื่องจักสอนคนที่จะฟังต้องสงบสถานที่ต้องสงบต้องมีพื้นฐานทางจิตที่จะเข้าใจเรื่องนี้เพราะมันทวนกระแสของกิเลสภาษาบาลีว่าปฏิโสตคามีนิปปุนังคัมภีรังทุตสังอนุงสิ่งเหล่านี้จะทวนกระแสกิเลสเป็นเรื่องละเอียดเป็นเรื่องเห็นยากเราจะไปสอนใครนึกถึงปัญจวัคคีย์นู่นอยู่ที่เมืองกาสีเมืองพาราณสีแคว้นกาสี5 คนนั้นอยู่ในป่าอันสงบควรที่เขาจะรู้เรื่องสิ่งที่เราจะพูดท่านก็เดินไป11 วันในขณะที่ท่านเดินไปนี้มีคนหนึ่งน่าจะโชคดีที่สุดได้พบพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ใหม่ๆน่าจะได้ฟังธรรมก่อนเพื่อนได้ประโยชน์คนนั้นเป็นนักบวชนอกศาสนาชื่อว่าอุปกาชีวกแกเดินสวนทางมาพอเห็นพระพุทธเจ้าเข้าเนี่ยสะดุดใจใครหนอเป็นครูท่านผู้นี้สะดุดใจนี้ต้องนึกถึงครูท่านผู้นี้เป็นศิษย์ใครเป็นครูของท่านผู้นี้ผิวพรรณของท่านผู้นี้ผ่องใสดูอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายของท่านระงับมากเรายังไม่เคยเห็นอดไม่ได้ก็เลยถามวิปัสสนานิโคเตอวุโสอินทริยานินี่ยังไม่ได้ครึ่งนะคำถามคนอินเดียเนี่ยเขาพูดเก่งถามไม่ได้ถามคำเดียวถามยาวเป็นขบวนรถไฟเลยคนตอบก็เตรียมตัวตอบเป็นขบวนแปลว่าท่านผู้เจริญท่านผู้มีอายุผิวพรรณของท่านผ่องใสยิ่งนักอินทรีย์ของท่านสงบยิ่งนักใครเป็นครูของท่านท่านชอบใจคำสั่งสอนของผู้ใดท่านมาจากไหนท่านจะไปไหนเพื่ออะไรถามยาวอาตมาเคยปกครองคนอินเดียเป็นพันๆคนสมัยยังเป็นเจ้าเป็นนายเขาอยู่สร้างสนามบินสร้างเมืองต่างๆพระพุทธเจ้าท่านพูดออกมาคำหนึ่งที่เขาอัศจรรย์นะเมอาจริโยอัตถินะเมคารุอัตถิครูของเรามิได้มีอาจารย์ของเรามิได้มีนัตถิเมปฏิปุคโรคนที่จะยิ่งกว่าเรานี้ไม่มีสัพพาภิภูสัพพวิทูหมัสสมิสัพเพสุธัมเมสุอนุปริตโตสัพพัญชโหตันหักขเยวิมุตโตสยังอภินเยยกมุตติเสยยังขออภัยยังไม่ได้ครึ่งคำตอบเนี่ย
เราเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงเราเป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวงในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถเข้ามาฉาบไร้ฉาบทาจิตใจของเราได้เราทำอาสวะให้สิ้นเรารู้เองโดยชอบครูของเราไม่มีอาจารย์ของเราไม่ได้มีในโลกนี้ในเทวโลกพรหมโลกมารโลกคนที่จะเหมือนเราไม่มีจะยิ่งกว่าเราไม่มีเราจะไปที่นครกาสียังธรรมจักรให้เป็นไปพูดคำนี้ออกมาคำเดียวว่าไม่มีครูเนี่ยคนนี้แกสั่นหัวแกพูดออกมาเป็นภาษาบาลีบอกหุเวยาวุโสสั่นหัวแล้วก็เดินสวนทางไปในคัมภีร์บอกว่าอุปการชีวกไม่เชื่อสั่นหัวแล้วก็เดินสวนทางไปแต่ความเป็นจริงน่าจะไม่เป็นเช่นนั้นอาตมาเคยปกครองชาวอินเดียถ้าเราบอกเราสอนถ้าเขายอมรับเขาจะสายหน้าโอเคเพราะคนไทยแปลบอกว่าอุปการชีวกสายหน้าสั่นหัวเนี่ยไม่เชื่อแต่ในคำพูดของหุเวยาวุโสแปลเป็นภาษาลาวเฮาว่าเป็นเสียให้พอผู้เจริญเป็นซะอีพอไงเป็นเบิดหันเจ้าเก่งหลายคือสิเสื้ออยู่แต่ว่าไม่รู้เสื้อโพดถ้าเขาสายหน้าอย่างนี้แปลว่าเขายอมรับนะคนอินเดียอาตมาสั่งลูกน้องนี่ถ้าเขาอย่างนี้ก็สบายใจบอกว่าตรงนี้คุณทำเสร็จไหม2 ชั่วโมง 2 hours you can make it finish or not ถ้าเขาบอกว่าโอเคแล้วก็สบายใจ2 ชั่วโมงแล้วบอโตเนี่ยถ้ามันว่าโอเคจังสิเลวถ้ามันบอกว่าโน่จังสิรถระวังดีๆบาดนี่เขามันงกแสดงว่าบ่เลวเพราะนั้นเขาจะถามหาครูนี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากอะไรเป็นคุณธรรมของครูที่ทำให้ครูยิ่งใหญ่ตรงนี้แหละฟังให้ดีครูนี้จะต้องมีคุณธรรมอยู่7 ประการถ้าไม่มีคุณธรรมเหล่านี้เป็นได้แต่อาจารย์ยังเป็นครูไม่ได้ในทางภาษาบาลีท่านเรียกว่า10 ปทายกเป็นเพียงแต่ผู้บอกศิลปะผู้ให้ศิลปะผู้ให้ความรู้แก่คนอื่นได้แต่ยังไม่สามารถเป็นครูทุกวันนี้เราสอนนักเรียน 7-8 ชั่วโมงเนี่ยเราเป็น10 ปทายกถ้าสอนเพียงแต่ให้เขาจำให้เขารู้เพียงเท่านั้นแต่ถ้าสอนจนเขาประพฤติปฏิบัติอะไรตามพฤติกรรมเขาดีงามไปหมดจนเขาอยากเป็นเหมือนเราในสิ่งที่ดีงามที่เราเป็นอยู่นั้นเราจะเป็นครูภาษาบาลีแยกนะครูนี้จริงๆท่านเรียกว่ากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรนี่เป็นสิ่งที่มีค่ามากอันดับหนึ่งที่มีอิทธิพลทำให้คนดีและทำให้คนชั่วถ้าทำให้คนชั่วไม่เรียกว่ากัลยาณมิตรเรียกว่าปาปะมิตรพระพุทธเจ้าท่านเรียกพระองค์ว่าเราได้เป็นกัลยาณมิตรแก่หมู่สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพลัดพรากอันมีอยู่รอบด้านเมื่อสัตว์เหล่านั้นได้เราตถาคตเป็นกัลยาณมิตรสัตว์เหล่านั้นก็พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายเรายังมองไม่เห็นธรรมะอันเป็นองค์ประกอบข้ออื่นใดสักข้อเดียวที่จะทำให้ชีวิตนี้ดีงามยิ่งกว่าความเป็นผู้มีกัลยาณมิตรเพราะเหตุนั้นเธอจงแสวงหากัลยาณมิตรเถิดกัลยาณมิตรนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่าครูกัลยาณมิตรนั้นจะต้องมีคุณธรรมเรียกว่ากัลยาณมิตรธรรม7 ประการหรือบางทีก็เรียกว่าครุฐานิยธรรมธรรมอันเป็นที่ตั้งของความเป็นครูจำไว้ให้ดีใครมีกระดาษมีปากกาจะช็อตโน้ตไว้บ้างก็ได้คุณธรรมของครูข้อแรกปิโยน่ารักเราน่ารักไหม
ใครเห็นก็น่ารักพระเห็นพระรักชาวบ้านเห็นชาวบ้านชอบเมื่อวานท่านผอ.บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยครูไปอยู่ไหนไม่ได้ซื้อข้าวกินชาวบ้านอันนี้จริงแม้ตัวอาตมาเนี่ยอาตมาเรียนจบชั้นป .4 ไม่รู้มันจบหรือไม่จบแหละแต่ได้สอบแต่ไม่เคยเห็นใบประกาศตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนี่ไม่เคยมีใบประกาศนียบัตรรับรองวิทยาฐานะชั้นใดมัธยมอาตมาไม่เคยเรียนชั่วโมงเดียวก็ไม่เคยเรียนเพราะนั้นถ้าจะถามอาตมาว่าสอบได้ชั้นไหนจบไหนถ้าบอกว่าป .4 เขาจะไม่เชื่อเพราะเขาเคยแต่โกหกเขาก็เลยเอาความรู้สึกของเขามาเป็นเครื่องวัดพริกขีตัวนักธรรมอาตมาไม่ได้นักธรรมตรีก็ไม่ได้เพราะมีแต่อ่านพระไตรปิฎกไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปสอบไปเรียนที่ไหนมาบวชตอนแก่แล้วเดี๋ยวนี้เพิ่งจะ12 พรรษาเพราะนั้นอาตมาเนี่ยเป็นอุปชฌาย์เป็นอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสไม่ได้ทั้งนั้นเป็นได้แต่อาจารย์สมภพจากไผสิปลดออกก็ปลดบ่ได้นี่เป็นอะไรไม่ได้เพราะไม่มีวิทยาฐานะมันก็เลยดีอีกแนวหนึ่งแต่อาตมามีครูอาจารย์คำฟองนารินทร์รักยกใส่กล้าวเท้าใส่หัวเดี๋ยวนี้แม้แต่กระดูกเอามาไว้ธาตุอาจารย์พังอาตมาไปขอทำบุญแจกข้าวหาทุกปีเอากระดูกมาไว้ที่นี่คิดถึงครูเหลือเกินที่มีความรู้ก็จำนำลายอายปากเพิ่นบอกเพิ่นสอนดีอีหลีไปโรงเรียนบ้านตาดครูอยู่บ้านแพทย์ไปสอนมีครู2 คนครูคำฟองกับครูวิชัยขอนหามแก้วน้ำออกแกงเต็มทงนักเรียน 3-4 คนเกาะบ่าเกาะไหลข้ามน้ำไปโรงเรียนเวลากินข้าวพายติ๊บเขาไปมานั่งกินกับนักเรียนอาตมานี่ปึกกูมูเรื่องปึกในอันดับหนึ่งครูเอามานั่งตักจับเขียนหนังสือจับมือเขียนกระดานยังจำได้เท่าเดี๋ยวนี้กลิ่นแป้งของครูมีเงินเดือนก็เลยซื้อแป้งทาแป้งกระป๋องละบาทอันเป็นเม็ดๆกระป๋องละบาทครูทาแป้งหน้านวลเราไม่เคยทาดอกแต่รู้ว่าพอได้นั่งในตักครูแล้วหอมแป้งทรงกระขาดดากบันในตามภาษาบ้านนอกเช็ดขี้มูกตุ้ยเสียเพียงขาดบันในน้ำกระโพกครูไม่ได้รังเกียจเราเลยเอามานั่งในตักเขียนแต่เราก็กลัวครูอาตมาชอบดูหนังตะลุงเป็นคนชอบเจ้ากาบเจ้าก่อนหนังตะลุงในเบิ่งได้เมื่อคืนยังแจ้งแต่ถ้าเห็นใครใส่เสื้อขาวๆมาแล้วแลนหนีเด้ครูมาแล้วมื้ออื่นสิถูกตีเพราะนั้นครูดีเหลือเกินพ่อไปขอออกป.3 โอ้ยมันบ่ได้หยังล่ะวะเมื่อหอนเฮือนมันก็บ่อ่านจ้าเธอบ่เห็นมันได้หยังให้บอกหนังสือน้องมันก็บ่ได้เท่าน้องให้มันออกซะไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วยงานครูคำฟองเนี่ยถ้าบอกว่าโอ้ยสงสารมันไม่ได้อะไรก็ให้มันเรียนแต่มันขยันว่าอย่างเงี้ยให้มันจบป .4 ซะไงมาไปทำงานเมืองไทยคือไปภาคกลางอ่านจดหมายทางบ้านได้เขียนจดหมายมาหาบ้านได้ก็ยังดีอดเอาปีหนึ่งลุงเอ้ยบอกมันคือดนแทนอปีหนึ่งเนี่ยอาตมาก็อดทนเรียนปีหนึ่งสอบไม่รู้มันได้หรือไม่ได้แล้วออกโลดละสอบแล้วเท่าทุกวันนี้แต่บุญคุณของครูเนี่ยระลึกถึงไม่ขาดสายเวลาหมักแตงสุกข้าวโพดแก่แม่พ่อหักใส่กระตากระบุงหาบไปให้ครูได้อะไรดีๆครูขึ้นมาบนบ้านนี่พ่อแม่ดีใจนั้นคือท่านมีคุณธรรมที่น่ารักแท้เขาเป็นยังไงว่ามันขึ้นหน้าบ้านเขาอยากลงข้างหลังบ้านมายืมเงินกูสนอปัจจุบันบัดได้แล้วพ่อปานได้เงินเฮียเพราะว่าไปถามน้ำได้รวยไปหนาเลื่อยมาเป็นทาได้ไปเพราะนั้นสมัยก่อนนี่เป็นอย่างนั้นคุณธรรมของครูครุฐานิยธรรมธรรมอันเป็นที่ตั้งลงของความเป็นครูหรือว่ากัลยาณมิตรธรรมธรรมที่ทำให้บุคคลนั้นเป็นกัลยาณมิตรของมนุษย์ทั้งหลาย1ปิโย
น่ารักสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้เมื่อได้เห็นอากับกิริยาการพูดการจาการดำรงอยู่ดำเนินไปของชีวิตท่านผู้นี้น่ารักนี่ข้อที่หนึ่งน่ารักเป็นคุณธรรมของครูสองครุน่าเคารพอบอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้สบายใจเมื่อมีปัญหาได้ปรึกษาเราเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาของคนทั้งหลายได้เป็นครูอยู่ตลอดเวลาในจิตใจข้อที่สองว่าครุน่าเคารพคนทั้งหลายมองเห็นคุณค่าอย่างหนักหน่วงในใจเขาอุ่นใจเมื่อมีคนเช่นเราได้อยู่ใกล้สบายใจเมื่อได้ปรึกษายามมีปัญหานี่ข้อที่สองข้อที่สามภาวะนิโยน่าเจริญใจแปลเป็นภาษาลาวว่าเป็นตาอ่อนซอนข้าเจ้าเห็นข้าเจ้าอ่อนซ่อนโอ้ยมีลูกอยากให้เป็นคือคู่เด้มีลูกสาวอยากได้ลูกเขยคือจังคู่เด้บ่แม่นว่ามีลูกสาวก็อยากสู่ได้จักเทื่อเด้อลูกเขยคู่มีแต่หนี้มีแต่สินถ้าอย่างนี้เราไม่เป็นภาวะนิโยบุคคลมีจำนวนไม่น้อยเลยในบ้านแพทย์นี้ก็มีพ่อตามาบ่นทุกข์ทนใจลูกเขยครูพาชิบหายไว้วอดเล่นการพนันกอกเก่งโต๊ดไฮโลลงคำละหาวกอบุงเงินเดือนออกใส่2 กักเท่านั้นเบิดตึบก็มีเป็นหนี้เป็นสินทั่วไปไสมีแต่เจ้าหนี้มาทวงเงินเดือนออกสาบลาบเป็นตะอ่อนซ่อนบ่แนวนั้นน่าเจริญใจไหมนี่คุณธรรมของครูข้อที่สามภาวะนิโยเป็นตาอ่อนซอนสะอ่อนหลายอยากให้ลูกเป็นเช่นนี้อยากได้ตัวอย่างอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้อยากเรียนแบบเช่นนี้อ่อนซ่อนเด้อยากเป็นคือเล่าเด้ถ้าเป็นภาษาลาวอยากคือเป็นแนวนี้เด้อ่อนซ่อนเด้คันเป็นภาษาผู้ไทยนี้คือความเป็นคู่ถ้าเราเป็นคนเป็นตะอ่อนซ่อนนั้นแสดงว่าท่านมีความเป็นครูแม้ไม่ได้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการอาตมาเคยตั้งแต่เป็นหนุ่มนะมีคนพูดแถวนี้เขาเป็นไทยยอค่อยอยากเป็นคือเจ้าเด้ว่าซั่นอ่อนซอนเจ้าเด้ครับจะเป็นเจ้าบ่ทุกข์บ่ยากอาตมาเป็นคนไม่ค่อยทุกข์ไม่มีเงินสักบาทก็ไม่ทุกข์แต่ถ้าทำคุณงามความดีนี่ไม่เคยเบื่อหน่ายคิดว่าไม่อายใครในเรื่องการเสียสละสร้างวัดนี่ก็สร้างมาเองด้วยมือใครเข้าใจนี่จะต้องใช้สติใช้ปัญญาอะไรให้มันครบรอบครอบคลุมจะทำอะไรยิ่งเทคโนโลยียิ่งเจริญจะต้องมีธรรมโมโลยีเจริญขึ้นไปอีกควบคุมเทคโนโลยีได้มิฉะนั้นเทคโนโลยีจะอันตรายมากพลาดนิดเดียวคนคนเดียวปฏิบัติการผิดคนตายหมู่ขับรถไฟตกเหวขับเครื่องบินพาเพื่อนตายหม่งโลกเทคโนโลยีเป็นพิษที่ไม่มีธรรมโมโลยีเข้าไปควบคุมอาตมาเคยติดคุกแต่ก็ยังมีคนอ่อนซ่อนเจ้าเด้อยากเป็นคือเจ้าเด้อยากติดคุกคือข่อยสมบอกว่าซั่นติดคุก6 ครั้งทำไมต้องติดคุกตอนที่อยู่ต่างประเทศมีคนไทยเป็นจำนวนมากคนภาคอีสานถ้าเป็นส่วนมากที่ถูกเขาหลอกขายไร่ขายนาเอาไร่เอานาไปจำนองจ้างเขาไปเมืองนอกเป็นหลายหมื่นเป็นแสนลูกเมียอยู่ที่บ้านรอคอยเงินเดือนผัวจะส่งกลับไปทำงาน5 เดือน6 เดือนไม่ได้เงินเขาใช้เหมือนทาสนอนเหมือนหมูเหมือนหมาวันหนึ่งอาตมาขับรถไปตามทางไปหาดูงานเพราะจะต้องคุมงานถึง5-6 ไซต์เราเป็นซุปเปอร์ไวเซอร์เป็นผู้ควบคุมดูแลไปทั้งหมดมันก็น่าคิดเหมือนกันอาตมาจบป.4 ต้องไปปกครองพวกอินจิเนียร์ครั้งแรกไม่ได้ไปอย่างนั้นเขาดันขึ้นเองมันมีอยู่คุณภาพคุณธรรมเนี่ยมันช่วยเองเงินเดือนขึ้นจนอายครั้งแรกเงินเดือน18,000
อยู่ดีๆเขามาเรียกเข้าห้องมอบงานให้ขึ้นเงินเดือนให้ตักเข้าไป35,000จนนึกอายในใจว่าโอ้ยบอกกล้าบอกให้ไผฟังอยากอายกลัวพวกอินจิเนียร์นี่จะอายเราอีกด้วยกลัวเขาจะอิจฉาพอถึงเงินเดือนออกไม่ไปรับเฉยแต่เวยอยากอายจนเป็นคนสุดท้ายเขาเอามาจ่ายให้ในห้องเขาให้เซ็นรับดูเงินเดือนเบสิกซาลารี่ 35,000และพวกเงินพิเศษอะไรต่างๆอีกตกไป 50,000 กว่าเราได้เงินมากกว่าพวกที่จบปริญญาแต่ละเดือนนี่มันมาจากอะไรมาจากคุณธรรมอาตมามีความเป็นตัวของตัวเองอันหนึ่งคือทำอะไรจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนั้นถ้าเขาให้กวาดถนนก็จะตั้งใจกวาดให้มันสะอาดถ้าจะผิดเราจะรับเองถ้าชอบเราจะรับเองเราจะพอใจที่จะควบคุมตนเองบังคับตนเองดีกว่าให้คนอื่นมาควบคุมมาดูแลเราตรงนี้เป็นคุณธรรมอันนั้นพอย้ายงานลาออกแต่ละครั้งเนี่ยนายจ้างร้องไห้เสียดายขึ้นเงินเดือนให้ถ้าเราอย่างลามาบวชเนี่ยทั้งฝรั่งทั้งแขกต้องเช็ดน้ำตาร้องไห้อ้อนวอนขึ้นเงินเดือนออกวีซ่าแฟมิลี่ให้เงินมาแต่งงาน 70,000 บาทให้เอาลูกเอาเมียไปอยู่นู่นให้วีซ่าครอบครัวพิเศษแต่อาตมาคิดว่าอย่างนี้แหละยิ่งจะไม่ได้บวชพอดีเราตายเน่าอยู่ในโลกกันเนี่ยต่อไปมันก็จะขึ้นไปมากเขาเห็นเขาคงจะเข้าใจว่าเราโลลี่เนสเหลือเกินเพราะเขารู้เขาถามคนอื่นว่ายังไม่มีครอบครัวเรียกเขาพบให้เงินค่าสินสอดมา 70,000 บาทออกวีซ่าแฟมิลี่ให้อาตมาก็ไม่เอาเพราะตั้งใจจะมาบวชในช่วงนั้นขับรถไปเห็นคนนั่งร้องไห้อยู่ข้างถนนใต้ต้นไม้มีหนามแต่ดูหน้ามันเหมือนคนไทยแต่มันมีคนอีกชาติหนึ่งที่เหมือนคนไทยมากคือคนฟิลิปปินส์เลยไม่กล้าถามเพราะถามผิดถามถูกก็เลยจอดรถถาม What's happening my friend look you right to be crying now maybe I have to help you something บอกเกิดอะไรขึ้นล่ะเพื่อนดูเหมือนกำลังร้องไห้นะบางทีผมอาจจะช่วยได้บางสิ่งบางอย่างเกิดอะไรขึ้นคนนี้เขาหันหน้ามา เขาบอกว่าบ่เป็นเขาว่าโอ้ยภาษาอีพอกูตัวนี้ไหมเป็นภาษาลาวอีสาน 100% ก็เลยได้ถามเขาก็บอกว่าพวกเขาอยู่กันเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนทาสทำงาน6 เดือนไม่เคยได้เงินเดือนที่หลับที่นอนเนี่ยก็เหมือนอยู่ในคอกการอยู่การกินก็อาหารแขกตามมีตามเกิดอาตมาบอกว่าพาผมไปดูสิพาไปดูเห็นแล้วสลดใจน้ำตาไหลเลยสงสารเพื่อนก็เลยพาเข้ามาตลาดซื้อข้าวสารให้เขา10 กระสอบไก่อีกสัก40 ตัวซึ่งไก่นี่เขาหลกขนอะไรเสร็จเรียบร้อยจากโรงงานให้ไปแช่ตู้เย็นพวกคุณกินอันนี้นะเขาบอกว่าเขาไม่ได้กินข้าวมาในหลายเดือนกินภาษาแขกเขาเรียกว่ากระบุดกินขนมปังแขกแล้วก็เลยขอสัญญาเขามาดูอาตมาก็บอกว่าผมจะพยายามช่วยนะแต่อย่าหวังอะไรมากแล้วก็เอาสัญญาเขาเนี่ยไปแปลจากภาษาไทยภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาแขกให้เพื่อนชาวเลบานอนแปลให้แปลเสร็จก็ยื่นฟ้องไปฟ้องเจ้าเมืองมักตับอาเมียเขามีเจ้าเมืองแบบประเทศไทยสมัยโบราณเมืองสกลก็มีเจ้าเมืองปรากฏว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่เจ้าเมืองทำงานได้เด็ดขาดสั่งเจ้าของบริษัทมาทันทีอาตมาก็ไปเป็นล่ามแปลเพราะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาแขกไม่เป็นแต่ภาษาลาวเราต้องไปแปลเพราะเมืองนั้นรู้สึกว่าเขายิงในศักดิ์ศรีเขานะเขาจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษเลยกับคนต่างชาติถ้าว่าเป็นราชการเนี่ยต้องเอาภาษาอาหรับิกอย่างเดียวอาตมาก็ต้องไปเป็นล่ามแปลภาษาอาหรับแทนเขาสุดท้ายเจ้าเมืองสั่งจ่ายเงินภายใน24 ชั่วโมงแล้วก็ถามคนงานว่าจะอยู่หรือจะกลับทุกคนบอกว่ากลับอาตมาก็แปลไปเขาให้จ่ายค่าเครื่องบินกลับให้ด้วย
ทุกคนดีใจได้เงินคนละเป็นแสน200,000ตามอัตราทุกบาททุกสตางค์วันนั้นถ้าอาตมารับเงินเห็นแก่ได้ก็เหมือนถูกหวยแต่ละคนเนี่ยให้เราคนเขาปรึกษากันเองให้อาตมาเนี่ยคนละ10,000 30กว่าคนนี่ก็30กว่าหมื่นแต่เราไม่ได้เอาบอกว่าผมดีใจที่ได้ช่วยพี่ช่วยน้องดีใจยิ่งกว่าเงินที่ท่านจะให้ขอให้พวกคุณเอากลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใช้หนี้ใช้สินไถไร่ไถนาคืนมาถ้าจะมาใหม่ก็ระมัดระวังดูแลให้ดีนะผมไม่อยากพบสภาพเช่นนี้เป็นห่วงทุกคนร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจเพราะอาตมาไปส่งขึ้นเครื่องบินเขาร้องไห้กันจากนั้นเขาจะสั่งไว้ในสนามบินว่าผู้ใดตกทุกข์ได้ยากให้ไปหาพี่มหานะเขาเรียกมหามันเทศเก่งโพดบริเวณไหนยามกลางคืนไปไหนคนมีทุกข์ในประเทศให้เขาฟังเขาเบาใจเสร็จแล้วแต่ละวันเนี่ยจะมีคนมาจากต่างเมืองต่างรัฐขี่รถมาเป็น500-600 กิโลก็มีให้ไปช่วยต้องฟ้องต้องเป็นล่ามต้องอะไรช่วยเขาถ้าจะเอาเงินเฉพาะการทำงานชนิดนี้ได้เป็นล้านๆแต่เราได้มากกว่านั้นคือดีใจสบายใจได้มีความสุขใจในการกระทำดีต่อมาแขกฉลาดกันทั้งเมืองพอจะมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยโทรศัพท์บอกกันฟีวหัดไทยแลนด์นี่มีคนไทยคนเดียวหัวฟีคลัมอาราบิกตีหัวสยิดสมโภพแขกมันบอกว่ามีคนไทยคนหนึ่งคนเดียวมันชื่อว่าสมภพผู้ภาษาแขกเก่งประสัตถ้าขึ้นโรงขึ้นศาลต้องหมอนี่ถ้าจะขึ้นศาลพรุ่งนี้วันนี้แจ้งตำรวจไปจับมันหาว่ามันยุให้คนงานหยุดงานอะไรต่างๆแขกนี่พวกจับต่างหากพวกสืบสอบสวนต่างหากอาตมาต้องเข้าคุกด้วยกรณีเช่นนี้ถึง6 ครั้งแต่ก็มีความสุขใจอยู่ในคุกว่าเราติดคุกเพื่อการกุศลเวลาสอบสวนมาเสร็จอาตมาชนะแล้วก็เอาแขกมาเข้าคุกเอาเงินเดือนที่ค้างให้คนงานจนหมดส่งกลับบ้านลักษณะเช่นนี้ได้ทำมาเป็นจำนวนมากนึกถึงเวลาใดก็ภาคภูมิใจจึงบอกกับท่านว่าอาตมาไม่ค่อยเป็นคนมีทุกข์แม้จะอยู่ในที่คับขันแม้จะไม่มีเงินสักบาทก็มีความสุขใจที่เป็นเช่นนี้เพราะเราเคยทุกข์มามากแสนจะมากจนหัวใจชินชากับความทุกข์ถ้าอาตมาไม่ทุกข์คงไม่บวชตั้งแต่ม้ามอยู่ในท้องไม่ได้ซื้อมันก็ตัดขาดนิ้วมือนิ้วเท้าที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้ซื้อมันก็ขาดสิ่งนอกกายที่หามาได้ใหม่ชั้นไหนมันจะไม่สูญสิ้นพังทลายพัดพรากจากหายสิ่งที่เราได้มาในวันนี้จักเสียไปในวันหน้าแม้ต้นยางสูงใหญ่ยังโค่นหักภาษาอะไรกับสิ่งที่เรารักจะมิพักหักหายทำลายลงถ้าพูดถึงความชอกช้ำระกำขมขื่นเกี่ยวกับประสบการณ์ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักอะไรต่ออะไรเนี่ยอาตมามีมากพอเป็นบทเรียนให้รู้ว่าชีวิตนี้ไม่น่าจะต้องทุกข์ถ้าเข้าใจมันเพราะเหตุนั้นจึงเป็นคนไม่ค่อยทุกข์คนทั่วไปเห็นโอ้ยคอยอ่อนซอนเจ้าเด้คอยอยากเป็นคือเจ้าเด้แต่พอมาบวชนี่บ่มีผู้ใดอยากเป็นคือเราคนที่เคยบอกอ่อนซอนกับมาบวชคือคอยเสด็จบาดนี่บ่เว้ยบาดบ่เอาแต่ก็มีพระอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยที่อยากจะเป็นเหมือนอาตมาไปทาง101ไปทางอุบลไปทางปักใต้มีจำนวนหลายองค์ที่ก๊อปปี้คำเทศน์คำสอนที่ก๊อปปี้มีคนมาฟ้องบอกช่างเถอะดีแล้วเขาช่วยกันแสดงธรรมบางคนนี่ก๊อปปี้เลยเทปนี่ถอดท่องออกนั่นแสดงว่าความเป็นภาวะนิโยน่าเจริญใจเป็นตาอ่อนซอนสะออนดีนั่นคือคุณธรรมของครูข้อไหนล่ะข้อที่3นะถามดูเฉยๆหรอกว่าจะตั้งใจฟังไหมนี่ข้อที่3ข้อที่4วัดตาจะรู้จักใช้ถ้อยค
นี่ครูจะต้องสำนึกทางจริยธรรมทางวาจาจะต้องเป็นผู้รู้จักใช้ถ้อยคำบางทีนี่เรื่องรุนแรงกับเป็นเรื่องเบาบางสบายๆแขกกับฝรั่งทะเลาะกันจะกินเลือดกินเนื้อกันขนาดพูดกันไม่รู้เรื่องมันยังทะเลาะกันเนี่ยถ้ามันรู้เรื่องกันมันจะขนาดไหนโอ้ทะเลาะกันใหญ่เลยขึ้นบริษัทเจ้าของผู้จัดการโปรเจกต์แมเนเจอร์ผู้จัดการโครงการทั้งเจ้าของบอกไปตามมิสเตอร์สมภพมาแปลฝรั่งกับแขกมันทะเลาะกันมีแต่ระดับคีย์มาสเตอร์ของบริษัทระดับกุญแจดอกสำคัญที่จะทำให้บริษัทเจริญหรือเสื่อมเพราะมันมาจากหลายประเทศอาตมาอยู่บริษัทใหญ่23ประเทศที่ทำงานร่วมกัน พอมาถึงแขกด่าเป็นฟืนเป็นไฟว่าฝรั่งมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ฝรั่งนั่งฟังพอฟังจบก็ถาม What he say มันพูดอะไรเราเป็นคนแปลต้องแปลดีที่สุดแปลว่ามันขอโทษเขาผิดไปแล้วเขาไม่ได้จงใจทำเช่นนั้นไหนๆก็ผิดพลาดไปแล้วเราอยู่ด้วยกันเขาฝรั่งเขาถือศาสนาคริสต์เราก็เอาหลักธรรมทางศาสนาคริสต์พระเจ้าทรงบอกว่า we are sons of God we live together we must be to love each other doing according to the purpose of God เราเป็นบุตรของพระเจ้าในคริสตศาสนาของเราก็มีพระเจ้าในศาสนาอิสลามก็มีพระเจ้าทั้งพระอัลเลาะห์ทั้งยะโฮวาทั้งพระเยซูเนี่ยถ้าเราเชื่อบอกว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า we live together we must be to love each other doing according to the purpose of God เราอยู่ด้วยกันเราจะต้องรักกันเหมือนพ่อแม่ปรารถนาไม่ให้ลูกทะเลาะกันเมื่อเรารักกันอย่างนี้ก็ชื่อว่าประพฤติตามพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาท่านผู้นี้ขอโทษอย่างนี้ด้วยเหตุผลเช่นนี้ฝรั่งบอกโอเค that's good one โอ้ยดีประสันแต่เสร็จแล้วฝรั่งก็ลำพึงลำพันถึงความผิดพลาดใส่อารมณ์เข้าไปแขกก็ถามหัวอินตะคลัมประสันมันเว้าหยังหันประสัน เราก็แปลกลับใหม่แปลดีๆทั้งนั้นโดยที่สุดบอกทั้งสองคนนี่จับมือกันโอเคให้อภัยกัน everything finish ทุกอย่างเสร็จแขกก็บอกคลาดก็ไปวันแล้วเซาเดอร์เฮาว่าซั่นไปนำกันอ่อนสอนถ้าไปแปลตามมันพูดมันสิตีกันจนตัวหน้าเฮาน่ะอย่างนี้เรียกว่าวัตตาจะรู้จักใช้ถ้อยคำบางทีลูกศิษย์ลูกหาหรือคนใกล้ชิดเรามันมีทัศนะไม่ตรงกันมันทะเลาะกันอะไรกันหาจังหวะหาโอกาสพูดกันให้มันเข้าใจให้มันรู้เรื่องให้มันดีมันงามบรรยากาศในการเป็นอยู่จักสร้างสรรค์นี่คือวิญญาณของครูคุณธรรมของครูข้อที่4ข้อที่5วัดจนักข่าวโมทนต่อถ้อยคำอดทนต่อถ้อยคำก้าวร้าวเสียดสีประจบประแจ้งอย่าลืมนะคนเราเนี่ยจักทำดีทำชั่วก็ตามจะดีแค่ไหนก็มีคนด่าจะทำถูกต้องดีงามอย่างไรก็มีคนนินทาตั้งแต่ฝนบนฟ้ายังมีช่องให้คนชังตกยังตายหลายกระดอกกระเดียแถวว่าสันมันจืดไปยากมันยากว่าสันคันตกหน่อยๆก็จ้าตกมหาสแตกยังพอซ้ำเหี่ยวจักจันนี่บ่เป็นมักเป็นผลเพราะว่าคันบ่ตกก็จักยามได้บ่เนี่ยมันสิตกฝนนี่ก็ได้มันเฮ็ดตายยังอยู่ภาวะอีกล่ะนี่รู้แนวดีบ่ทุกคนแต่ก็มีแนวดีอยู่พอโตมาแล้วคนโอ้ยสาธุจะมันดีตกหน่อยก็ดีกว่าบ่ตกภาวะท่านหัวหน้าการพิชิตเนี่ยไปอยู่ไหนพาคณะครูบาอาจารย์ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมอบรมครูสังก็มีวางบอลมันคือนานตายเถอะผู้หัวหน้านี่เพราะว่าสมานานง่ายหนีเถอะเนาะหนอว่าสันสมัยเห็นกูทุกข์กูยากเถอะหนอว่าสันท่านจะต้องอดทนอยู่ที่ไหนก็จะต้องพบอย่างนี้ในที่สุดเขาก็รู้จักคุณค่าเองเมื่อเขาประพฤติตามด้วยการข่มใจกระทำตามอาจารย์สันติเดี๋ยวนี้เป็นครูใหญ่อยู่บ้านดงอีบาง
มาอยู่บรรดาหัวหน้าพิชิตเนี่ยมาเป็นหัวหน้าการอยู่คำตะกร้าอาจารย์สันติเนี่ยว่าเงินเดือนออกเมียเนี่ยให้ย่อยส่วนป๋าส่วนเลิกเล่นไฮโลเมื่อเงินเดือนเพิ่นนั่นยังไปหาอยู่หมี่มูได้ไปกวนเงินเดือนเมียอีกมาซอยอีกกินเหล้าเอามือฟ้อนบ่เป็นเอาดากฟ้อนก็เป็นอาจารย์เอาก้นฟ้อนว่าฉันเพิ่นสอนหันหลังไปเฮ็ดงอกแงกมีปั๊บสุดท้ายหัวหน้าพิชิตเนี่ยเอามาอบรมพามาหาอาตมามาฟังเทศน์ฟังธรรมพาไปอบรมบ่อยๆเดี๋ยวนี้บุหรี่ไม่สูบเหล้าไม่กินการพนันไม่เล่นช่วงระยะเวลาปี2 ปีสร้างบ้านได้หลังเบ้อเร่อเมียบอกปานแต่งงานใหม่ว่าซั่นบ่ขึ้นให้กระยาเงินเดือนมันขึ้นในตัวมันขึ้น500คันมันก็สิพอกินบ่ไปสแต็กเหล้าเบิดขอไปพูดภาษาพ่อขุนภาคอีสานขึ้นให้เท่าใดก็บ่พอแต่ถ้าเราหยุดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันขึ้นในตัวมันเองมีอาจารย์สันติบอกโอ้ยป่านแต่งงานใหม่จะมันดีเด้บ้านเนี่ยว่าซั่นผัวก็ดีลูกเต้าก็กลายดีบ้านหลังเล็กๆแต่ก่อนบัดนี้กลายมาเป็นบ้านหลังใหญ่งดงามบ้านหลังนั้นเป็นสวรรค์พ่อเป็นเทวาแม่เป็นเทวีลูกเล็กๆเกิดมากลายเป็นเทพพระบุตรเทพพธิดาในสวรรค์ในบ้านหลังนั้นได้ยินแต่ถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวานประสานสามัคคีก่อให้เกิดแต่ไมตรีรักใคร่โดดเดี่ยวชวนชื่นใจเหมือนแต่งงานมาอยู่ตลอดคำพูดของพ่อและแม่พูดจากันไพเราะลูกเต้าก็เพาะดูดซับเอามารยาทเอาความเป็นอยู่เหล่านั้นนี่พวกเราอยากจะให้ลูกดีแต่พ่อแม่ไม่ดีตื่นมามันจะทะเลาะกันก่อนอาหารวันละ3 เวลาด่าลูกด่าตับคากินตับมึงผัดว่าจะเป็นเว้ายากปากเปียกพอเห็นลูกที่บ้านดีผัดว่าเขาคือมีตับมีบีเทลูกโตเป็นยังจังบ่มีตับมีบีนะมูมีจังได้ละห้ามากินตับมันแต่เด็กผลแต่ละมื้อมันเบิดแล้วตับมันเพราะนั้นแม้แต่คำพูดของเราเนี่ยจะต้องรู้จักใช้เป็นคำพูดของครูตลอดคันสิดาสิให้ไปซีมให้เอาผัวกับเมียโอ้ยจะเป็นก้อยสั่งเจ้าแดกว่าซั่นมันด่ากันให้ลูกให้เต้าบ่ได้ยินแนวบ่ดีบ่งามให้ซีมเอาคันผู้นึงเว้าแฮงจะเว้าแฮงหลายมาด่าไกลๆอย่าเว้าแฮงหลายมาด่าไกลๆลูกสิได้ยินว่าซั่นหัดออกอย่างนี้เรียกว่าถ้าเรามีวจนคโมอดทนต่อถ้อยคำไม่ฉุนเฉียวแสดงอารมณ์เมื่อถูกสอบถามเมื่อถูกคัดค้านบางทีบางคนเนี่ยเขาถามฮู้อยู่กับถามนี่บางคนเราต้องมีลักษณะตอบปัญหาบางชนิดย้อนถามคืนปริปุจฉาถามคืนซะก่อนว่าคุณถามเพื่ออยากจะรู้เพราะไม่รู้จริงๆหรือว่ารู้แล้วถามถ้ารู้แล้วถามจักไม่ตอบไม่ค่อยจะมีประโยชน์เสียเวลาแต่บางคนเขาถามด้วยความสนใจอยากจะเข้าใจแต่บางคนถามด้วยทิฏฐิมานะถามให้ขาดก็มีฮู้แล้วก็ถามแนวบ่เป็นตะถามก็ถามบางคนขนาดเป็นครูวันนั้นเป็นด็อกเตอร์ด้วยอาตมาไปเทศน์ที่วัดอัมพวันกรุงเทพดุสิตเป็นด็อกเตอร์ฟังเทศน์จบท่านอาจารย์คะพระคุณของพ่อของแม่นี่มีมากขนาดไหนคะอาตมาถามว่าถามจริงๆเถอะถามนี่ด้วยความไม่รู้หรือรู้แล้วอยากจะถามเคยมีลูกบ้างไหมในอายุประมาณ50 กว่าปีแล้วน่าจะมีลูกมี2ว่าซั่นเป็นแม่เขาแล้วมีลูก2ควรจะรู้เองว่าบุญคุณของแม่ขนาดไหนสุดท้ายแกก็กราบขอคารวะขอสัมมาคารวะเพราะว่าเคยเป็นแม่อยู่แล้วนี่ต้องรู้อาตมาว่าปัญหาเช่นนี้เกือบจะไม่จำเป็นต้องถามยิ่งคนที่เคยเป็นแม่มาแล้วมีลูกแล้วสุดท้ายนั่นก็บอกว่ายิ่งจบด็อกเตอร์มาอีกแล้วด้วยเนี่ยมันบ่พอสิถามดอกสำนี่น่าจะเป็นคำถามของเด็กๆถ้าอย่างนี้เป็นคำตอบอยู่ในตัวเพราะนั้นวจนคโมเนี่ยอดทนต่อถ้อยคำแต่บางคนเขาไม่รู้จริงๆนะ
ต้องตอบด้วยเหตุด้วยผลบางคนเขาพูดจากระแนะกระแหนกระทบกระทั่งเราก็เย็นๆเอาไว้เนี่ยอดทนในที่สุดสิ่งเหล่านี้จะสะท้อนกลับไปเป็นคุณสมบัติให้แก่เขาอีกด้วยเขาอาจจะเอาตัวอย่างโดยไม่รู้สึกตัวเป็นครูอยู่ในตัวอาตมาไปเทศจังหวัดเลยกำลังเทศคนฟังเต็มในตลาดมีคนหนึ่งแกลุกขึ้นบอกหัวโล้นว่าฉันมึงเทศดีแต่มึงผู้เดียวเทศไปตรงนี้วัจนคโมจะต้องใช้คนฟังเทศนี่ฮึดฮัดได้ลุกขึ้นมาเลยคนหนึ่งอีกคนหนึ่งขับรถให้อาตมาไปตั้งแต่บ้านนาบัวเนี่ยบ้านนาบัวนี่ท่านก็รู้ว่าเป็นพี่น้องถือศาสนาคริสต์สมัยก่อนไม่มีใครสนับสนุนด้วยยานพาหนะยังไม่มีจะไปทีก็ไปเหมารถบ้านโน้นบ้านนี้บ้านนาบัวเขาแอบมาจังหันมาฟังเทศก็เลยมีรถคันหนึ่งจริงๆเขาจะมารดน้ำมนต์แต่อาตมาไม่รดที่นี่ไม่เคยรดอาตมาบวชมานี่ไม่เคยรดน้ำมนต์เพราะใจไม่กล้าพอที่จะทำสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามก็เลยบอกว่ารดน้ำมนต์มันเปียกภายนอกแต่มันไม่เข้าถึงภายในเขาจะมาเจิมรถด้วยเขาบอกว่าของเขาเจิมไม่เป็นอาตมาว่าเจิมให้มันสกปรกทำไมถ้าจะเจิมรถมันต้องเจิมหัวคนขับรถมันบ่ไปหาแลนเหยียบผู้นั้นผู้นี้เองมันจอดตากแดดก็ตากแดดเบิดมือบ่หาแลนของห่มบ่เติมน้ำมันมันก็บ่ห้องกินคือหมูอยากกินหำเอาคอยไปเติมน้ำมันเถินมันก็บ่ว่าไอ้ที่มันคว่ำมันหงายมันเหยียบมันชนมันอยู่น้ำคนขับต้องเจิมหัวคนขับให้มีศีลมีธรรมอย่าไปหากินเหล้ายามขับรถขับลาเห็นสาวสำน้อยไปบีบแกก็แลบแก็บใส่แทนกองบ่ได้เดี๋ยวไปเบิ่งคุณมันสิตุ้มลงเพลงเฮ็ดให้มันฟังคนนั้นก็เลยเกิดความเข้าใจเลื่อมใสพอดีบอกว่าอาตมาจะไปเทศเมืองเลยยังไม่มีรถจะเมาจะเอาเท่าไหร่แกก็เต็มใจพาไปแต่พอเขาด่าอาตมาเนี่ยคนนี้ลุกขึ้นไปจับขอนจับขอนก้อนมูลและศาสนาคิดถือขอนมันคือโพดแถมมาด่าพระด่าเจ้าไอ้คนที่ฟังนี่ก็ฮึดฮัดจะไปตีไปฆ่าอาตมาก็ต้องบอกว่าขอร้องนะอย่าโกรธอย่าเกลียดกันให้อภัยแกบางทีแกอาจจะเมานะถ้าเมาแล้วมันลาออกจากคนนะคนเราเนี่ยถ้าเมาแล้วเซาเป็นคนเป็นครูก็ลาออกซะก่อนคันเมาเป็นยังก็ได้ยามนั้นคันคือจะเป็นอย่าแก้พาได้ก็แก้ยางโลดคันเมาเขาคักอยากนอนอยู่กลางถนนนี่ก็นอนโลดเพราะตรงนั้นลาออกหมดจากศักดิ์จากศรีจากตำแหน่งแม้แต่ความเป็นมนุษย์อยากหากลงนี้ได้ก็หากโลดให้ม้าเลียปากก็ได้สบายบันไดมีปีนขึ้นกกเสาผลบ่ขึ้นน้ำคันใดก็มียามเมาคนลังคนอัปปีสีกระดานเท่าใดเห็นแม่เฒ่าว่าเป็นน้องเมียก็มีเมามามันลาออกเพราะนั้นก็เลยบอกว่าเขาอาจจะเมาลาออกจากคนให้อภัยเขาเถอะนะอย่าโกรธอย่าแค้นกันเลิกไปพอเทศไปอีกเอาอีกแล้วบักหัวโล้นว่าฉันมึงเทศเก่งแต่มึงเทศไปคนฟังก็ฮึดฮัดกันมาอีกแล้วนี่อาตมาบอกว่าเราเกิดมาในวัฏสงสารหลายแสนชาติหลายโกรธกับไม่มีผู้ใดจักไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันท่านผู้นี้เคยเป็นพี่เป็นน้องของเรามาหลายภพหลายชาติถ้าคิดอย่างนี้ก็ให้อภัยสมมติว่าน้องเล็กๆที่ยังไม่รู้เดียงสาก็ให้อภัยกันที่แท้จริงความโกรธนั้นเป็นไฟเผาจิตเผาใจเมื่อเราไปโกรธเพิ่มเข้าไปอีกก็เหมือนกับไปคว้าเอาไฟมาเผาใจตนเองเพิ่มให้อภัยกันเถอะเลิกนะอย่าโกรธกันเอาหยุดไปเทศไปอีกไปเอาอีกแล้วมาหัวโล้นพลอยอีกแล้วเนี่ยโอ้ยจะเป็นลูกอีนายสร้างด่าไปมาคือด่าเป็นกระดกกระเดียดอาตมาก็เลยงัดเทคนิคสุดท้ายบอกว่าพระพุทธเจ้านะคนเดินขบวนด่าทั้งเมืองโกสัมพีอาตมาเป็นลูกศิษย์ชั้นปลายแถวเขายังไม่เดินขบวนด่าเขาด่าคนเดียวให้เขาด่าเถิดบางทีมีผู้ใดจ้างเขามาด่าเขาก็จะได้เงินให้เขาได้ไปซื้ออยู่ซื้อกินพระพุทธเจ้าเนี่ยนางมาคันธิยาจ้างคนมาด่าทั้งเมืองท่านก็เดินบิณฑบาตอยู่จนเขาเลิกด่าเพราะหมดเงินจ้างอันนี้ก็เผื่อผู้ใดจ้างมาก็ให้แกด่าได้เงินเถิดเลิกไปครั้งที่ 4ด่าอีกตำรวจจับพออาตมาเทศจบกลับมาเขาบอกว่าโอ้ยบ้านตาเพิ่นเห็นเนาะเนี่ยครูนี่ก็ได้เพราะพระจ้างมาด่าพระนั่นตรงนี้คือวัจนคโมค
ข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่ห้านี่คือคุณทำข้อที่ห้าของครูอดทนต่อถ้อยคำเสียดสีดูหมิ่นดูแคลนกระทบกระทั่งต่อมาข้อที่หกคุณทำข้อที่หกคัมภีรัญจะกะถังคตาชี้แจงแถลงเรื่องราวแต่ละเรื่องให้ละเอียดลึกซึ้งลงไปโดยลำดับจากตื้นลงไปหาลึกจากหยาบลงไปหาละเอียดให้คนเขาเข้าใจมีเหตุมีผลมีส่วนประกอบมีสภาพแวดล้อมกาลเทศะอุปมาอุปไมยชี้แจงมีนักครูบางคนนี่สอนเป็น10 วันนักเรียนไม่รู้เรื่องแต่อีกคนหนึ่งไปใช้เวลาพูดไม่ถึงชั่วโมงนักเรียนเริ่มเข้าใจมองเห็นสตรัคเจอร์เห็นโครงสร้างเห็นเอาไลน์เห็นแนวสังเขปเพิ่นนี่เข้าใจว่าคัมภีรัญจะกะถังคตาผู้จาแถลงชี้แจงเรื่องราวละเอียดอ่อนลึกซึ้งสลับซับซ้อนของง่ายของยากกลายเป็นของง่ายอุตตโนวิวัตโตเหมือนเปิดของที่ปิดเหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนชี้บอกทางให้คนหลงเหมือนจุดแสงสว่างไว้ในที่มืดนี่เป็นคุณธรรมอันหนึ่งของครูต้องเข้าใจเดี๋ยวนี้บางทีไม่สามารถจะพูดกันรู้เรื่องรู้แต่ภาษานับวันที่จะไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่มีลักษณะเช่นนี้ภาษาหูอยู่แต่ว่าบ่ฮู้เรื่องเอาไปเอามาลูกเต้าในครอบครัวพ่อแม่ที่เป็นครูอยู่แล้วเนี่ยไม่สามารถเป็นครูให้ลูกให้เต้าได้พูดกับลูกไม่รู้เรื่องรู้แต่ภาษาอย่าไปได้ล่ะไปพูดกับงัวกับควายไม่รู้ภาษาแต่รู้เรื่องยืนจึกแล้ววีหูอยู่ว่าผาเจ้าของมันรู้เรื่องเนี่ยบ่ฮู้ภาษาแต่ลูกเต้าเรารู้ภาษาไม่รู้เรื่องทำอย่างไรเขาจึงจะรู้เรื่องต้องใช้ระบบ3 อันนี้วัดตาจะรู้จักใช้ถ้อยคำให้เกิดความเข้าใจวจนคโมทนต่อถ้อยคำที่ย้อนสอนเสียดสีกระทบกระทั่งดูหมิ่นดูแคลนคัมภีรัญจะกะถังคตารู้จักแถลงเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนสลับซับซ้อนลึกซึ้งให้เป็นของที่เข้าใจได้เป็นลำดับลงไปจากตื้นลงไปหาลึกจากหยาบไปหาละเอียดนี่เป็นจริยธรรมเป็นคุณธรรมทางวาจา3 อันที่ผ่านมาเป็นเรื่องมารยาททางกายที่แสดงออกเป็นพฤติกรรมของครูให้เขาเห็นจนเกิดความน่ารักจนเกิดความเป็นตะอ่อนซอนจนเกิดความน่าเคารพเป็นตะอ่อนซอนจนอยากจะเอาแบบเอาอย่าง3 อันหลังนี้เป็นจริยธรรมทางวาจาทางถ้อยคำอันสุดท้ายโนจัตถาเนนิโยชเยไม่แนะนำไปในทางที่ผิดพลาดที่ชั่วร้ายไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมใดทางกายทางวาจาจริยธรรมทางจิตทางแนวความคิดก็เป็นแบบอย่างได้7 ข้อที่กล่าวมานี้คือคุณธรรมของครุฐานิยธรรมหรือว่ากัลยาณมิตรธรรมธรรมอันทำให้คนเป็นครูธรรมอันทำให้คนเป็นกัลยาณมิตรถ้ามีบุคคลชนิดนี้ไปอยู่ณที่ใดจะมีอิทธิพลในตัว จะมีอิทธิพลในตัวทำให้คนอื่นเอาอย่าง ด้วยการพูดด้วยการกระทำของท่านผู้นั้นจะไม่ถูกครอบงำจากอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมและค่านิยมที่ผิดพลาดทีนี้เราได้พูดกันมาจนสว่างประจักษ์แจ้งเรื่องคุณธรรมอันนี้ทีนี้เราจะพัฒนาคุณธรรมอันนี้ขึ้นมาได้โดยวิธีใดท่านมองไปทางด้านทิศตะวันออกเดี๋ยวนี้พระอาทิตย์โผล่ขึ้นแล้วแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าก่อนที่พระอาทิตย์จะอุทัยขึ้นมาจะพ้นขอบฟ้า
เราจะเห็นสิ่งหนึ่งคือท้องฟ้าทางเบื้องบูรพาทิศจะเกิดแสงอรุณนี่สาดแสงขึ้นมาสว่างรื่อเรืองทางเบื้องทิศตะวันออกเรียกว่าแสงเงินแสงทองภาษาบาลีบอกว่าปุพพังคะมังอรุนุขังเบื้องต้นแห่งรุ่งอรุณจะต้องเห็นแสงเงินแสงทองอันนี้ขึ้นมาก่อนชั้นใดคุณธรรมคุณงามความดีที่จะเกิดขึ้นมาทำให้ชีวิตนี้ดีงามขึ้นจะมีสิ่งหนึ่งงอกขึ้นมาก่อนคือแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตระบบที่จะฝึกคนให้เกิดคุณธรรมของคนคุณธรรมของครูคุณธรรมของนักบวชของสมณพราหมณ์ของชาวบ้านของใครก็ตามจะต้องมีองค์ประกอบทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดมาได้มีแฟกเตอร์ของมัน7อันเมื่อกี้7อันแรกที่ผ่านมาเมื่อกี้เรียกว่าคุณธรรมของครูทีนี้7อันหลังที่จะพูดนี้รุ่งอรุณแห่งคุณธรรมทั้งปวงรุ่งอรุณแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตมีอยู่7อันทีนี้ท่านก็จะต้องจำเสียดายว่าพวกเราไม่ได้เอากระดาษเอาปากกามาตามปกตินี่เวลาเลคเชอร์เนี่ยพวกนักวิชาการจริงๆผู้ที่มีความสนใจที่เขาเรียกว่ามีแรงจูงใจใฝ่รู้ใฝ่เข้าใจถือว่าเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งที่การศึกษาจะต้องสร้างขึ้นมาให้ได้แรงจูงใจมันก็จะอยู่ในสิ่งที่เรากำลังจะพูดตัวนี้ฝรั่งเขาถือ loving interest in the object and desire for truth and understanding คือแรงจูงใจใฝ่รู้ใฝ่เข้าใจความจริงในสิ่งนั้นมีคำว่า loving รักแล้วก็ interest รักและสนใจ in the object ในเรื่องนั้นจะต้องมีความสนใจรักใคร่ใส่ใจในเรื่องนั้นเพื่อที่จะรู้และเข้าใจ for truth and understanding เพื่อความเข้าถึงความจริงและความเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องนั้นเพราะนั้นพวกวิชาการพวกฝรั่งพอได้รับการบรรยายเลคเชอร์อะไรต่างๆเขาจะช็อตโน้ตของเขาเอาไว้ของพวกเราก็ถ้าช็อตโน้ตไม่ทันก็นู่นอยู่ในข่าวสารข้อมูลของเราได้บันทึกแถบเอาไว้7ข้อนี้เป็นที่มาแห่งคุณธรรมแห่งคุณงามความดีของชีวิตทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคมจะดีจะงามเมื่อมีส่วนประกอบ7ประการอันเป็นที่มาเจริญงอกงามของคุณธรรมทั้งหลาย7ประการนี้มีอะไรเริ่มต้นเลยกัลยาณมิตรตากัลยาณมิตรสัมปันนาถึงพร้อมด้วยแหล่งความรู้อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งามข้อนี้มาอันดับหนึ่งเรามาอยู่ด้วยกันนี้มีแต่คนที่มีความรู้ปัญญาชนทั้งนั้นเป็นครูใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่เป็นผู้บริหารจบการศึกษาชั้นสูงนี้ถือว่าเป็นแหล่งความรู้ที่มารวมกันเมื่อมีแหล่งความรู้มีผู้ให้ความรู้อยู่แล้วเราจะต้องเข้ามารวมหมู่อยู่ใกล้อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งามตรงนี้ระบบที่ท่านจัดขึ้นในวัดในวาเนี่ยเป็นระบบที่จะเป็นระบบแห่งกัลยาณมิตรท่านทั้งหลายเข้ามาสู่สภาพอันนี้อันดับแรกกัลยาณมิตรสัมปันนารู้จักเลือกหาแหล่งความรู้รวมหมู่อยู่ใกล้กับบุคคลที่เป็นแบบอย่างแห่งชีวิตที่ดีที่งามตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็ช่วยได้เยอะคนดีๆมารวมกันสัก100 คนถ้าคนไม่ดีสัก10 คนมาอยู่ในจำนวน100 คนที่ดีคนที่ไม่ดีเหล่านั้นจะเริ่มปรับตนเองให้อยู่ร่วมได้
มิฉะนั้นถ้าจะเอานิสัยเดิมๆก็อยู่ร่วมอย่างนั้นไม่ได้เพราะระบบกัลยาณมิตรระบบรวมหมู่อยู่ใกล้กับคนดีกับแหล่งความรู้และบุคคลตัวอย่างนี้จะเป็นระบบที่ช่วยให้เราได้ปรับตัวปรับใจดัดนิสัยให้ดีงามขึ้นนี่ประโยคแรกเราได้มารวมหมู่อยู่ใกล้อยู่กับบุคคลที่เป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีงามสองตัวนี้สำคัญเป็นส่วนที่เราจะให้คืนแก่สังคมนั้นศีลสัมปนาถึงพร้อมด้วยศีลศีลตัวนี้เน้นไปที่สังคมผู้เป็นภาษาใหม่ให้เข้าใจง่ายและก็จดจำง่ายก็เรียกว่าอยู่ร่วมกับสังคมนั้นอย่างไม่สร้างปัญหาเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าโดยการจัดระเบียบชีวิตให้ประสานผสมกลมกลืนกับระบบของสังคมกัลยาณมิตรนั้นยกตัวอย่างเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกคนพอได้ยินเสียงระฆังปั๊บล้างหน้าล้างตากระปรี้กระเป๋าเสร็จเดินมาด้วยความสงบมานั่งเป็นระเบียบเป็นหมู่นี่กัลยาณมิตรมานั่งรออยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดคนหนึ่งมาทีหลังคนนั้นจะต้องตระหนักถึงศีลสัมปนาศีลสัมปนาก็แปลว่าอยู่ร่วมอย่างมีคุณค่ามีส่วนร่วมกับหมู่นี้คณะนี้อย่างมีคุณค่าอย่างไม่สร้างปัญหาโดยจะระเบียบชีวิตให้ประสานผสมกลมกลืนกับระบบของสังคมนี้เขานั่งกันสงบเราค่อยๆเดินมานี่มีคุณค่านะท่านกำลังให้ท่านกำลังมีส่วนร่วมที่ให้คุณค่าแก่หมู่นี้คณะนี้แต่ถ้าท่านมาเดินมาเสียงรองเท้าดังเตอเรสนั่นวันไหวมาเนี่ยนั้นนอกจากไม่มีส่วนร่วมที่มีคุณค่าแล้วก็ยังสร้างปัญหาแก่ระบบเห็นไหมมันเป็นเป้าหลอมกันทันทีจึงมีคำว่าอยู่ร่วมอย่างไม่สร้างปัญหามีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าในบรรยากาศในกิจกรรมในสังคมนี้เพราะนั้นทุกคนเมื่อมาถึงนั่งในอาการสงบแม้แต่จะไอเอาผ้ามาปิดนี่เรียกว่าอยู่ร่วมอย่างมีคุณค่าจัดระเบียบชีวิตของตนเองให้ประสานผสมกลมกลืนกับระบบของสังคมนี้ก็จะมาหลอมเราอีกทีหนึ่งเราเองเป็นส่วนประกอบให้สังคมเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันเกื้อกูลมันประสานกันในข้อที่สองข้อที่สามฉันทะสัมปทามีแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ตรงนี้ต้องสร้างความพอใจขึ้นว่าบัดนี้เวลานี้เราจะสร้างสรรค์คุณภาพคุณธรรมจริยธรรมของชีวิตวันนี้เขานั่งเราก็นั่งมีส่วนร่วมแม้จะยังไม่สงบจะวุ่นจะวายมีแรงจูงใจอยู่ในใจว่าสมมุติเอาก็แล้วกันเรากับคนเหล่านี้เหมือนกันสมมุติว่าเราบวชสมมุติว่าเราเป็นคนล้มละลายวันนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่เป็นอะไรเพื่อที่จะเข้าถึงสิ่งหนึ่งที่ยังไม่เข้าถึงโดยการกระทำเช่นนี้ตามระบบนี้ภาษาบาลีว่าฉันทะสัมปทามีแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ข้อที่สามข้อที่สี่ตัวนี้จำเป็นที่จะต้องปลุกขึ้นมาอย่างรุนแรงอัตตะสัมปทาอัตตะนี่แปลว่าตนสัมปทาถึงพร้อมด้วยตนถึงพร้อมด้วยตนสงสัยว่าข้างบนน้ำจะล้นสามเณรดูไหมน้ำล้นข้างบนมันหยดจบอัตตะสัมปทาถ้าท่านบวชในนี้ได้ทราบว่ามีมหาก็มีท่านคงจะผ่านตาคำนี้แต่อาตมาไม่แน่ว่าจะมีอยู่ในหลักสูตรของนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกชั้นไหนแต่ถ้าพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่19ข้อที่4หน้าที่4
แต่เชื่อว่าถ้าผู้ใดเป็นมหาที่เคยบวชเรียนมาจะได้ยินคำนี้อัตตะสัมปทาแปลตรงๆตามอักษรตามภาษาบาลีว่าถึงพร้อมด้วยตนมันจบเมื่อมันจบแล้วก็ยังไม่ได้ความหมายที่ชัดเจนใครก็มีตนทั้งนั้นแต่ความจริงขอไขความหน่อยข้อนี้เป็นข้อที่เท่าไหร่ละครูบาอาจารย์ข้อที่สี่อัตตสัมปทาแปลตามศัพท์ว่าถึงพร้อมด้วยตนขอขยายความให้เข้าใจว่ามุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพทบทวนอีกทีหนึ่งตั้งแต่ข้อที่หนึ่งรู้จักเลือกหาแหล่งความรู้รวมหมู่อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีงามข้อที่สองอยู่ร่วมกับสังคมอย่างไม่สร้างปัญหามีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าโดยการจัดระเบียบชีวิตของตนให้ผสานผสมกลมกลืนกับระบบแห่งสังคมนั้นข้อที่สามมีถึงพร้อมด้วยแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์ข้อที่สี่มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพอย่าดูถูกดูแคลนตนเองอย่าตีราคาตนเองให้ต่ำเกินไปว่าทำไม่ได้ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็คิดให้เป็นซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายทำไมคนอื่นเขาทำได้ทำไมผู้หญิงทำได้ทำไมเด็กๆทำได้เราเอามาดูเราเองก็เป็นคนมีความสามารถเพียงพอ full up with ability เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพความเป็นไปได้ความสามารถเพียงแต่ว่าบัดนี้เราย่อหย่อนอ่อนแอท้อแท้ดูถูกดูแคลนศักยภาพของตนเองเรียนมาจนต้องจบมาเป็นครูบาเป็นอาจารย์คนอื่นเขาไม่ได้เป็นเหมือนเราคนธรรมดาตาสีตาสาทำไมตื่นดึกลุกเช้ามานั่งทำสมาธิมาศึกษาได้ถ้าอย่างนี้กระชากศักยภาพให้มันตื่นขึ้นมาข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อนี้สมัยใหม่ก็จะฟังได้ชัดเจนทิฏฐิสัมปทาแปลสั้นๆว่าถึงพร้อมด้วยทิฏฐิทิฏฐิแปลว่าความเห็นทิฏฐิตัวนี้ผู้ภาษาสมัยใหม่ว่าวิชั่นมีวิชั่นที่กว้างไกลแปลเป็นภาษาไทยให้กลมกลืนกับที่กล่าวมาเมื่อกี้ว่ามุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพหลังจากนั้นปรับทัศนวิสัยจิตใจแนวความคิดให้สอดคล้องกับเหตุผลเรียกว่าปรับปรุงค่านิยมทัศนวิสัยค่านิยมแห่งจิตใจตนเองในขณะนี้ให้มันสอดคล้องกับเหตุกับผลกับวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ลมแรงๆเห็นเชื่ออะไรก็เชื่อไปตามเสียยี่ห้อครูบาอาจารย์ไปหมดบางทีเขาพูดอะไรอย่างเพ้อฝันก็ล้มแรงๆก็เชื่อเข้าไปถ้าลักษณะเช่นนี้ความเป็นครูของท่านจักไม่เป็นครูโดยสมบูรณ์ท่านก็ลอยไปตามกระแสแม้แต่สิ่งที่อาตมาพูดในขณะเนี้ยท่านไม่ต้องเชื่อดีที่สุดแต่อย่าพึงปฏิเสธนั่นเป็นลักษณะของพุทธศาสนาเมื่อพระพุทธศาสนาเข้าไปสู่สังคมทางตะวันตกพุทธศาสนาชูประเด็นกาลามสูตรที่บอกว่ามาอิติกิรายะมาปรัมปรายะมาปีตกสัมปทานเนนะมานยะเหตุมาตกะเหตุมาทิฏฐินิชานะขันติยาอย่าเชื่ออย่าวางใจเชื่อโดยข่าวเขาเล่าลือกันอย่าวางใจเชื่อโดยเขาทำสืบกันมาอย่าวางใจเชื่อโดยเขาอ้างว่ามีในตำรับตำราอย่าเชื่อโดยคาดการเอาเองโดยเดาเอาเองอย่าเชื่อโดยผู้พูดมีลักษณะน่าเชื่ออย่าเชื่อโดยผู้พูดเป็นครูบาอาจารย์ชื่อดังแต่ท่านจงฟัง
แล้วเอาไปคิดไปพินิจไปพิจารณาปฏิบัติตามได้ผลผู้รู้ก็สรรเสริญทนต่อการพิสูจน์ของวินยูชนเมื่อนั้นท่านจึงวางใจเชื่อภาษาฝรั่งก็แปล be not led by report be not led by hearsay be not led by tradition be not led by authority of tradition ฝรั่งเขาอ่านเขายกนิ้วเลย bravo วิเศษเว้ยไม่บังคับเราจะศึกษาในที่สุดพุทธศาสนาก็เลยเดินเข้าไปสู่สังคมวิทยาศาสตร์อย่างสง่าผ่าเผยปัจจุบันนี้ยิ่งวิทยาศาสตร์เจริญก็เหมือนมาเป็นปุ๋ยเป็นน้ำหล่อเลี้ยงพุทธเกษตรคือหล่อเลี้ยงพุทธธรรมให้เจริญยิ่งวิทยาศาสตร์เจริญพุทธศาสนาก็ยิ่งเจริญเพราะฉะนั้นในประเทศญี่ปุ่นที่เขาเจริญเขาขจัดเปลือกแห่งศาสนาพุทธแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าโยเรเนี่ยถูกตาเพิดออกมาเพราะว่าถ้าพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองสิ่งเหล่านี้จะฟูเฟื่องไม่ได้เพ้อฝันให้สิ่งอื่นมามีอิทธิพลดลบันดาลอิทธิปฏิหารลมๆแรงๆไม่ได้ชาวพุทธจะต้องจัดการกับชีวิตรับผิดชอบเผชิญหน้ากับความจริงของโลกและชีวิตด้วยมันสมองและมือสองข้างของเราเองจะต้องจัดการกับชีวิตด้วยมือสองข้างของเราเองด้วยสติปัญญาของมนุษย์โดยไม่ต้องหวังพึ่งสิ่งเหล่านั้นอันนั้นเป็นเครื่องวัดความตกต่ำของจริยธรรมพุทธศาสนาเพราะนั้นความเชื่อระดับครูบาอาจารย์เนี่ยจะต้องมีเหตุมีผลมันถึงตรงนี้เลยว่าทิฏฐิสัมปทามีวิชั่นที่กว้างไกลปรับทัศนคติค่านิยมของตนเองให้สอดคล้องเหมาะสมกับแนวแห่งเหตุผลต้องมีคำตอบต้องพิสูจน์ได้ต้องเป็นวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นี้จะเป็นปุ๋ยเป็นน้ำเป็นฮอร์โมนเป็นวิตามินที่หล่อเลี้ยงพุทธศาสนามิฉะนั้นคนป .4 อย่างอาตมาเนี่ยเขาคงไม่ต้องนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมที่สหรัฐถึง33รัฐในขณะนี้เทปบรรยายต่างๆมีทุกรัฐเมื่อวานซืนท่านหัวหน้าการมาเคลียร์พื้นที่กับมีผู้หญิงมาจากสหรัฐที่มาเอาเทปเยอะๆนี่ทางโน้นบางทีเขาเอาเทปบรรยายในการอบรมที่นี่สอนกันโดยวิดีโออย่างที่วอชิงตันดีซีเดี๋ยวนี้มีรายงานมาแล้วยังไม่ได้ตอบเทปบรรยายที่นี่เอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วก็เอาภาพอบรมวันนัดพบเนี่ยที่โน่นเอาเป็นหลักสูตรในการสอน meditation development แล้วก็บอกว่าได้ผลเกินคาดก็เลยวิ่งเต้นเพื่อจะให้อาตมาได้เดินทางไปแสดงธรรมไปเผยแพร่ธรรมที่นั่นซึ่งอันนี้มันก็ต้องขึ้นกับสุขภาพตัวนี้ครูบาอาจารย์ของเราจะต้องมีคุณธรรมตัวนี้ข้อนี้มีวิชั่นที่ชัดเจนกว้างไกลแล้วก็ปรับทัศนวิสัยค่านิยมของตนเองให้เหมาะสมสอดคล้องกับแนวแห่งเหตุผลข้อนี้เป็นข้อที่เท่าไหร่แล้วข้อที่5ข้อที่6อัปปมาทสัมปทามีความกระตือรือร้นตื่นตนพัฒนาตนอยู่ตลอดเวลาไม่เฉื่อยชามีความตื่นตัวอยู่อย่างไม่ประมาทศึกษาค้นคว้าวิชาการความรู้สั่งสมเอาไว้แล้วนำสู่การย่อยสลายให้ชัดเจนอาหารนี่จะกินเข้าไปมากๆอาหารจะดีแค่ไหนก็ตามมีวิตามินต่างๆกินเข้าไปมากๆแต่ถ้ามันไม่ย่อยอาหารเป็นพิษตายเพราะกินมากก็ได้เหมือนชูชกความรู้จะมีรู้มากแค่ไหนก็ตามถ้าท่านยังไม่ผ่านการย่อยสลายความรู้ท่านอาจจะเป็นพิษอาจจะดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดทั้งในโลกนี้และโลกหน้าการที่เรานั่งสมาธิอยู่เฉยๆไม่ใช่มันนั่งแบบซื่อบื้อโง่ๆนะนั้นกำลังจะย่อยกำลังจะถลุงถ้าท่านมีความรู้มากๆเนี่ยท่านมานั่งสมาธิแรกๆนานๆเนี่ยความรู้เก่าของท่านจะรีคอลเลชันออกมาหมดเลยอาตมานี่หัวสมองไม่ดีปึ๊กภาษาบ้านเฮาว่าปึ๊กจนเรียนได้แค่ป .4 อาตมาท่องสังทองสมัยก่อนบทเรียนมันปึ๊กแต่ว่าอาตมาเนี่ยเป็นคนขยันนะช่วยแม่ช่วยพ่อเพราะความทุกข์ยากพ่อแม่ไปทำนากลับมาจากโรงเรียนเราภูมิใจที่ได้นึ่งข้าวคอยพ่อคอยแม่ภ
ภูมิใจที่ผ่าฟืนหอบฟืนเป็นนักเรียนชั้นป .3 ป .4 เอาฟืนขึ้นมาบ้านมาก่อไฟนึ่งข้าวคอยพ่อคอยแม่ภูมิใจที่ไปตักน้ำมารอไว้พ่อแม่กลับมาจากนาเมื่อก่อไฟนึ่งข้าวแล้วเฝ้าหวดข้าวอยู่ก็มาท่องเมื่อนั้นเท้าสหัสสนัยเมื่อนั้นเท้าสหัสสนัยไตตึงสาไตตึงสาอยู่ตรงนั้นมันปึกท้องปากเปียกน้ำลายแล้วบ่เจอเอาผ้าห่มมาห่มตามความคิดของเด็กมันหัวบ่อันความจำกูนี่มันหัวบ่ห่มผ้าห่มจิกหัวจิกจีนท้องจนเหือไหลไข้ย่อยเปิดออกลืมคือเก่าว่ามันสิหัวไปจะจิกมันไว้ความคิดของเด็กอาตมาไม่ใช่นักจำดูแล้วจะเป็นนักคิดเพราะท่องไปนี่มันเห็นภาพไปด้วยไปวัดกับแม่พาไปรับศีลปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิจิตเรานี่มันคิดไปแล้วเข้าใจว่าศีลนี่เวรมณีสิกขาปะทังศีลนี่มันนอนสี่ขาสอกลอกขึ้นบ่เป็นโตมีขาสั้นสองล่องสี่ขาปะทังว่าซั่นมันคือเราไม่ใช่นักจำแต่เราเป็นนักชอบคิดเสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้อาตมาจำยากพอเรามาปฏิบัติสมาธินั่งสมาธิไปมันคิดไปหน้าสุดตอนหลังมันคิดคืนหลังมันไปจำเท้าสังทองเว้ยมึงเอามาจำอย่างน้อบาดนี่เท่าห้อมสิตายแล้วฉันตะกี้คือพอเจอเมื่อนั้นเท้าสหัสในไตรตึงสาที่พระอาจเคยอ่อนแต่ก่อนมากระด้างดังศิลาปราดใจจะมีเหตุมั่นแม่นในแดนดินโอ้ยมึงเจอมาเห็นอย่างน้อบาดนี่แต่กูทองผมมึงเป็นยังจังบ่จื้อนี้คือมันย่อยมันสลายสิ่งที่ท่านเรียนมานั้นน่ะไม่ใช่ท่านลืมนะถ้าท่านนั่งสมาธิไปหน่อยเนี่ยจิตท่านมันจะไปไหนมันไปข้างหน้าจะมีจะเป็นเงินเดือนออกจะทำอย่างนั้นจะใช้นี่สหกรณ์ครูตรงโน้นตรงนี้หมดแล้วจะไปซื้ออันนั้นสร้างอันนี้คืดไปข้างหน้าก็สุดบัดเนี่ยเจ้าของนั่งเจนเทินอยู่นี่บ่ได้ไปน้ำคืดในที่สุดย้อนหลังไปหน้าสุดจิตจะย้อนหลังย้อนนี่ย้อนไปไกลย้อนจนต้องร้องไห้ท่านไปนอกอกนอกใจภรรยาที่ไหนท่านไปนอกใจสามีที่ไหนท่านไปคดไปโกงไปเอาเปรียบใครท่านไปทำอะไรกับพ่อกับแม่ให้ผิดหวังชอกช้ำไม่ลืมมันจะเอาคืนมา reconciliation คืนมาท่านไปทำดีที่ไหนปลาตัวหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งที่ท่านช่วยมันท่านจะจำความชั่วก็ดีความชั่วจะมีความดีจะปรากฏขึ้นตรงนี้มันจะทะลุงมันจะย่อยมันจะรู้จักบาปโอ้ยสั่งไปเฮ็ดแนวนั้นแท้สั่งไปเว้าแนวนั้นแท้บางครั้งเสียใจนั่งสมาธินี่น้ำตาไหลแต่พอนึกไปถึงความดีเราไม่ได้นึกนะมันไปเองมันจำเองเห็นความดีนี่ปราบปลื้มปีติโอ้ยบ่ขี้ลายถ่ายเปรปานใดดอกเว้ยเฮานี่ก็ได้เกิดมาก็ได้เฮ็ดอันนั้นน้ำเพิ่นอยู่ได้กินอยู่ได้ทานอยู่ได้ซอยบ้านซอยเมืองอันนั้นอันนี้ปลื้มใจแต่ความดีนี้จะมาเป็นปุ๋ยปรีติปาโมดสดชื่นแจ่มใสเอิบอิ่มทำให้ใจมีสมาธิสมาธิจะเกิดขึ้นเมื่อระลึกถึงความดีของตนเองไปเรื่อยเพราะนั้นศีลจึงสำคัญก่อนที่จะเจริญสมาธิจึงจำเป็นต้องมีศีลเป็นพื้นฐานศีลนั่นคือพฤติกรรมตั้งแต่บัดนี้ไปมีแต่เรื่องที่ดีเพราะนั้นข้อนี้สำคัญเมื่อตนเองไม่ประมาทอัปปมาทสัมปทาตื่นตัวตื่นใจปลุกเร้าจิตใจไม่ประมาทกระตือรือร้นตื่นตนอยู่ตลอดเวลาที่จะพัฒนาจะปรับปรุงจะแก้ไขจะศึกษาจะค้นคว้าตัวสุดท้ายตัวนี้ถ้ามีในจิตใจของผู้ใดบุคคลนี้ก็ปลอดภัย6ตัวที่เล่ามานี้สำหรับผู้ที่ขาดตัวสุดท้ายแต่ตัวสุดท้ายนี่มีคนสักพันคนจะมีได้คนหนึ่งมหาบุรุษทั้งหลายนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายคนสำคัญทั้งหลายเขามีตัวนี้แสงเงินแสงทองของชีวิตตัวนี้ตัวสุดท้ายโยนิโสมนสิกาละสัมปทาถึงพร้อมด้วยการไตร่ตรองพิจารณาโดยแยบคายในใจพูดง่ายว่าคิดเป็นเดี๋ยวนี้การศึกษาของพวกเราไม่สามารถสร้างคนให้คิดเป็นมีแต่ครอบงำกันให้จำในสมัยพุทธกาลนี่พระอรหันต์จำนวนมากไม่ได้หนังสือหนังหาอะไรเลยจ
จูระปันถกท่องหนังสือบาทคาถาเดียว4 เดือนไม่ได้อาตมาอ่านทีเดียวจบจำได้แต่บ่ได้เป็นพระอรหันต์คือเราเด้ระบบการพัฒนาทางจิตจริงๆแล้วตัวสำคัญที่สุดคือต้องคิดเป็นโยนิแปลว่ากำเนิดที่เกิดโสนั่นมณใจสิการะกระทำไว้ในใจโดยแยบคายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจแปลเป็นภาษาสมัยใหม่ให้เข้าใจสอดคล้องกับความหมายที่ผ่านมาเมื่อกี้เราบอกว่ากระตือรือร้นตื่นตนตลอดเวลาข้อที่6ข้อที่7รู้จักแก้ปัญหาด้วยความคิดเป็นคิดถูกวิธีคิดมีระเบียบคิดมีเหตุมีผลคิดปลุกเร้ากุศลธรรมความดีให้เกิดขึ้นอย่างท่านนั่งอยู่ตรงเนี้ยถ้าท่านคิดเป็นความท้อแท้ความอ่อนแอจะไม่เกิดเอาคนอื่นมาเป็นครูเราก็ได้เห็นเด็กตัวเล็กๆก็เอามาเป็นครูได้คิดให้มันเป็นแล้วมันจะกระตุ้นจะปลุกเราใจว่าทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นได้เราก็คนหนึ่งทำไมทำไม่ได้นี่คิดปลุกเรากุศลธรรมอาตมาไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแกคลอดลูกโดยความจำเป็นที่หนีไม่ได้ต้องเป็นค่ำหมอกกำเล่าพร้อมมีเพื่อนคนหนึ่งขับรถคนละคันสมัยก่อนทำงานทรัพย์สินมหากษัตริย์น้ำท่วมใหญ่ปีนั้นเราออกจากดงลึกไม่ได้ต้องจอดรถเรียงกันน้ำท่วมรถสูงเนี่ยท่วมนี่เกือบเหลือหลังคาเอาไม้มากาดเพื่อนกันมีเมียก็มานอนอยู่ตรงนี้น้ำท่วมเป็นอาทิตย์กำลังตั้งท้องเสร็จแล้วน้ำก็ท่วมออกมาก็ไม่ได้เมียเขาก็ปวดท้องคลอดลูก2 คนต้องลอยคอไปหาไม้แห้งมาให้อยู่ไฟอาตมาเห็นคนออกลูกนี่ได้ความรู้คิดปาดโธ่แม่กูออกกูมือนั่นคือสิถูกคือกันเนาะนั่นคือห้อนแม่เห็นคนนี้แกเบ่งลูกตาสวดตาดูนพูดลุกพูดนั่งเลือดหลังเลือดไหลออกมาบักเครื่องคุกคนปาดโธ่วันเกิดของลูกเนี่ยมันเป็นวันตายของแม่วันที่เจ็บปวดรวดร้าวทำไมเราจัดงานวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ทูยูมากินเหล้ากันมวนอยู่เนี่ยควรจะขึ้นฮอดมือถูกของแม่ไปทำบุญทำกุศลหาแม่บ่ดีบ่แล้วก็คิดว่าเกิดแต่ละครั้งนี่มันทุกข์จริงๆนะแม่ก็ทุกข์ลูกก็ทุกข์พอพ้นธรณีประตูแม่ก็ร้องไห้มาเลยแวกย่ามันทุกข์ตั้งแต่มือเกิดผลตัวมันไห้มาเนี่ยขันมันเกิดมามีความสุขมันก็หัวห่ามาเท่านั้นตัวเนี่ยมันคิดนะมันคิดไม่มีใครบอกถ้าคิดเป็นนี่มันจะได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้าว่าปุเพสุอนันสุเตสุในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนแต่มันได้ยินเองรู้เองด้วยการคิดเนี่ยข้อลูกออก2 คนผลบาทนิยายนั่นว้าวเป็นจังได๋บัดนี้พากันเป็นพ่ออยู่กรรมรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเด็กที่ออกมาก่อนตายเป็นลูกฝาแฝดพอสายมาอีกตายอีกคนที่2มันออกกันตามกรรมตามเวรตาจงที่เป็นผัวนี่เป็นเพื่อนกันก็พากันเอาเด็กไปฝังคนละคนแต่อาตมาดูมากวันที่เขาคลอดมันไม่มีที่จะอยู่ดูน้ำมันท่วมมันก็อยู่หลังคารถด้วยกันออกมาเห็นเด็กมันร้องไห้ตาจงบอกว่าชายหรือหญิงเพื่อนดูผู้ชายดูไปเห็นเด็กๆมันร้องไห้กำมืออาตมาก็เอามือไปแกะมือเล็กๆของมันแกะแล้วมันก็กำเข้าอย่างเก่ามันร้องโอ้อันนี้บ่เกิดมามีกรรมภาวะได้เจ้าของมันกำมันจะในท้องคนตัวมือน้อยๆมันนี่ว่าซั่นพอพรุ่งนี้ขึ้นเขาตายเช้าตายคนหนึ่งสายมาตายคนหนึ่งเรา2 คนพากันเอาไปฝังเอาผ้าเอาสาดขาดห่อแล้วก็ยกเด็กน้ำแค่คอยกข้ามไปเอาจอบเนี่ยเอาเชือกผูกพายจอบไปก็จะพ้นน้ำไปที่
เชิงเขาไปขุดหลุมฝังเด็กขุดไปบนได้น้ำก็ฟุ้งใส่หน้าพอเวลาจะฝังเด็กก็เอาน้ำล้างหน้าเด็กเอากระบอกไม้ไผ่ตักน้ำล้างอาตมาก็เห็นมือเด็กมันแบมือมันเกิดมามันกำมือนี่มันเบโอ้ชีวิตนี่มันมีเพียงแค่กำเบเท่านี้ไทเฮาเคยเบิ่งบ่บัดไม่ออกมูนี่ออกลูกมาหลายเทื่อแล้วอาตมาเคยถามว่าลูกเจ้าเวลาคลอดลูกมันกำหรือมันเบจักมีได้เบิ่งไว้ทั้งข้าเจ็บข้าปวดเพ้อแล้วไปเบิ่งว่ามันกำหรือมันเบว่าซั่นลองดูสิว่ามันคลอดมาเนี่ยมันกำมือมาแต่เวลาตายเขาให้เราไปล้างหน้าศพเพื่อจะได้ดูคนตายตั้งแต่หัวจดตีนว่าเขาทำอย่างไรถ้าท่านดูดีๆจะเห็นมือคนตายนี่แบมีเงินเป็นแสนล้านบัดนี้แบสารภาพต่อโลกว่าสิ่งที่ฉันได้ฉันมีฉันเป็นนั้นเป็นสมบัติของโลกของธรรมชาติยืมมันมาบัดนี้เวรคืนถ้าพูดเป็นก็จะบอกว่าเซาอย่าเอามาให้ค่อยว่าเอาอีกเล้วพันยังไปกุ้มงัดเอาเงินใส่ปากเขาอีกได้เขาตายห่างกระไดเขาบอกเอาอยู่เล้วเขาแบมือห่างกระไดบัดไปเผาบัดไปหาเคลียเอาคืนอีกได้บัดนี่ให้ค่อยเด้อเพราะว่าค่อยมาไกลกว่าหมู่อีพ่อเอ้ยเพราะว่าเงินปากเจ้าเพราะว่ายังบ่ให้เราอมให้แต่เราบ่ทันได้ตายพุ่นแบงค์500สัก100ใบนี่อมให้ค่อยได้พ่ออมแล้วเจ้าจังเอาเสียจัก50ใบอัน50ใบเอามาให้ค่อยบ่ว่าแน่มีแต่สิว่า5 บาทไป10 บาทมานะพ่อนะปัจจุบันจังซั่นได้ค่อยว่าเพราะนั้นเวลาตายเราดูเขาแบมือคิดให้มันเป็นอันนี้เวลาไปล้างหน้าศพนุ่นได้เพิ่นล้างตาเพิ่นบ่เบิ่งเด้อว่าเอ้ยเพิ่นว่าย่านมันมาหามื้อแลงเพิ่นว่าโจกใส่ไฟสู้ที่ชอบเด้อเพิ่นว่าหน้าก็บ่เบิ่งมือก็บ่เบิ่งภาคกลางนี่เขาไม่ให้ดูหน้าเลยรดน้ำศพเขาให้รดแค่มืออาตมาว่าภาคกลางก็ฉลาดแต่เขาจะรู้หรือไม่นายจารุบุตรเรืองสุวรรณอดีตประธานรัฐสภาตายมาลงหนังสือพิมพ์ว่ารดน้ำศพอาตมาเห็นในหนังสือพิมพ์เห็นแค่มือนึกขึ้นได้ว่าคนภาคกลางจะฉลาดรู้หรือไม่บรรพบุรุษทำให้เห็นว่าเนี่ยคนตายแบมือคิดให้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นครูบาอาจารย์สอนเราตัวนี้ถ้าผู้ใดคิดเป็นแก้ปัญหาได้ด้วยความคิดบุคคลนั้นยากที่สังคมจะครอบงำค่านิยมที่ผิดพลาดของสังคมนี้จะครอบงำไม่ได้มีแต่จะครอบงำสังคมหนึ่งจะมีคนประเภทนี้หาได้ยากอาตมาเป็นคนประเภทนี้ค่อนข้างจะหนักเพราะฉะนั้นท่านอาจจะเห็นว่าที่นี่ธูปเทียนก็ไม่ค่อยได้จุดเมื่อวานให้จุดเอาใจเจ้านายเฉยๆดอกความจริงที่นี่เราไม่ค่อยมีพิธีรีตองฟังหัวหน้าฟังผอ.บอกว่าผอ.เคยฝึกมาแล้ว4 เดือนต้องตื่นแต่เช้าตี 5ถ้าพูดให้เด็กๆชั้นป.3 ป.4 พ่อขาวน้อยที่นี่ฟังมันหัวเราะแต่เช้าผอ.ตี 5เขาตื่นตั้งแต่ตี 2เด็กๆที่นี่ไปแล้วป่านนี้อีกหน่อยกินข้าวถ้าโรงเรียนเปิดเขาก็ไปถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็กินเวลาเดียวนั่นคนฝึกมันผิดกันนะพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าช้างม้าโคลาปศุสัตว์ถ้ามันไม่ได้ฝึกตัวโตตัวใหญ่ก็ไม่มีประโยชน์ถ้าตัวไหนได้ฝึกแล้วตัวเล็กๆก็สามารถลากลากไถไปได้ในหมู่ภิกษุแม้จะเป็นพระเถระรัตตัญญูบวชนานล่วงการผ่านวัย10 พรรษา50 พรรษา100 พรรษาก็ตายเปล่าถ้ายังไม่ได้ฝึกท่านเรียกว่าบวชมาตายเปล่าพระก็คือกันเพราะเหตุนั้นพวกเรามาสู่ระบบนี้คือแสงเงินแสงทองแห่งชีวิตอันจะเป็นที่เจริญงอกงามขึ้นซึ่งคุณธรรมทั้งปวงจะเป็นชีวิตที่ดีงามทั้งชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ชีวิตหมู่ชีวิตสังคมทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบจากกันท่านไม่หิวดอกทางโรงครัวเตรียมไว้ให้แล้วรับรองไม่เป็นโรคกระเพาะอาหารตายแน่ๆอาตมายังสงสารอยู่เมื่อคืนจบแล้วยังไปบอกเขาบอกว่าคงจะทำอะไรไม่ทันนอกจากโอวัลตินกับกาแฟภาคเช้าแต่พรุ่งนี้จะมีข้าวต้มให้ฉันอยู่ดอก
รับรองว่าเราไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่เรายังสงสารท่านจ้ะเรามาทบทวนอีกทีหนึ่งทบทวนเป็นบทสรุปคุณธรรมของครูที่เราจะพัฒนา7ประการเรียกว่าครุฐานิยธรรมกัลยาณมิตรธรรมปิโยน่ารักคุรุน่าเคารพภาวนิโยน่าเจริญใจเป็นตาอ่อนซอนเป็นตาสะออนอยากทำตามวัตตาจะรู้จักใช้ถ้อยคำวัจนักขโมรู้จักอดทนต่อถ้อยคำคำพีรัญจะกระทั่งคตารู้จักชี้แจงแถลงเรื่องราวที่สลับซับซ้อนยุ่งยากลำบากละเอียดลึกซึ้งลงไปจากตื้นไปถึงลึกจากหยาบไปถึงละเอียดให้เข้าใจได้โนจัตถาเนนิโยชะเยไม่แนะนำไปในทางที่ผิดที่ชั่วบรรยากาศชีวิตจะกลายเป็นครูอยู่ตลอดทีนี้รุ่งอรุณแห่งคุณธรรมเหล่านี้ที่จะอบรมให้เกิดขึ้นจะต้องมาตระหนักถึงองค์ประกอบ7ประการอีกเช่นเดียวกัน7ภาค2 7แรกผ่านมา7 2 1รู้จักเลือกหาแหล่งความรู้รวมหมู่อยู่ใกล้อยู่ร่วมกับบุคคลที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่งาม2อยู่ร่วมกับสังคมนั้นอย่างไม่สร้างปัญหามีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าโดยการปรับปรุงระบบของชีวิตให้ประสานผสมกลมกลืนเข้ากับระเบียบของสังคมนั้นเรียกว่าศีลสัพพะ 3. มีแรงจูงใจใฝ่สร้างสรรค์แนวคิดที่จะต้องสร้างสรรค์ปลุกเร้าขึ้นมาให้ได้ 4. มุ่งมั่นพัฒนาตนให้เต็มศักยภาพไม่อ่อนแอท้อแท้ท้อถอย 5. ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทกระตือรือร้นตื่นตนตลอดเวลา 6. ปรับทัศนวิสัยแนวความคิดค่านิยมให้เหมาะสมสอดคล้องกับแนวแห่งเหตุผล 7. รู้จักแก้ปัญหาด้วยแนวความคิดที่ถูกวิธีมีระเบียบจนเกิดกุศลธรรมปลุกเร้าให้มีขึ้นเมื่อมีคุณธรรมเหล่านี้ชีวิตของท่านจะหมุนไปสู่ชีวิตที่ดีที่งามตลอดเป็นครูอยู่ตลอดเวลาคุณธรรมของครูก็ไม่ต้องเรียกร้องหามันจะเกิดขึ้นทีนี้บัดนี้เราก็ได้กล่าวกันมาจนถึงเวลา7 โมงเช้าฟ้าสางแล้วทำนิกถาก่อนฟ้าสางเราจะไหว้พระย่อๆแล้วก็แผ่เมตตาท่านเปิดหนังสือชาวบ้านนั้นมีศรัทธาเลื่อมใสแต่อย่าลืมว่าชาวบ้านธรรมดานี้เขาเอาศาสนาไว้ไม่อยู่หรอกบ้านเมืองนั้นมันเปลี่ยนแปลงจากส่วนบนลงข้างล่างโดยเฉพาะประเทศที่ด้อยพัฒนาเมื่อใดเจ้านายทั้งหลายไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมเมื่อนั้นพึงรู้เถิดว่าบัดนี้พุทธศาสนาจะถึงคราวอวสานโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ